มายังมายังโอเคโอเคมาแล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกคนไลฟ์แล้วนะสวัสดีค่ะมาแล้วนะคะวันนี้ตรงตามเวลาเป๊ะเลยนะนี่พี่จุ๋มแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ดีใจมากเลยที่วันนี้นะเขาเรียกว่าเตรียมเนื้อหาแบบอัดแน่นเลยนะคะวันนี้เตรียมเนื้อหามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแล้วก็ตัวเองเนี่ยพอเตรียมไปเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นเองเลยแล้วก็อยากจะรีบมาเล่าให้น้องๆฟังมากเลยวันนี้นะคะซึ่งหัวข้อของวันนี้ค่ะเป็นหัวข้อที่มีน้องๆนะคะรีเควสต์มาจากไลฟ์ที่แล้วนะที่มีน้องคนนึงค่ะบอกพี่จุ๋มว่าพี่ครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบท่องสคริปต์แล้วก็ถนัดในการทำในการเขาเรียกว่าอะไรอะท่องคำตอบไปนะคะแต่ทีเนี้ยพี่จุ๋มเนี่ยเหมือนพยายามจะสอนน้องๆใช่ไหมว่าเวลาเราไปตอบคำถามกรรมการเนี่ยค่ะเราไม่ควรจะท่องจำไปนะคะเราไม่ควรที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะไปพูดเหมือนเป็นอารมณ์เป็นหุ่นยนต์นะคะเราควรที่จะเป็นตัวของตัวเองถูกไหมทีนี้ค่ะพอมันมีน้องๆนะคะที่ request เรื่องนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพี่จุ๋มก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้พี่จุ๋มมาทำเขาเรียกว่ามาทำไลฟ์นะคะมาแนะนำเนาะให้คนที่เอ่อรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถนัดในการท่องสคริปต์นะคะในการตอบคำถามกรรมการเนาะมากกว่านะคะแต่เราจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้การท่องสคริปต์ของเราหรือการท่องคำตอบของเราเนี่ยมันไม่ดูเหมือนการท่องนะคะโอเคไหมวันนี้นะคะเกริ่นนำสั้นๆนะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะน้องที่มา request นะคะหัวข้อไลฟ์ของวันนี้เนาะแล้วก็วันนี้มาจัดให้ตามสัญญาเลยนะคะมาแล้วสวัสดีค่ะมาแล้วนะคะน้องพามมาแล้วสวัสดีค่ะน้องพามเจ้าเก่ามาแล้วนะคะช่วงนี้นี่แบบว่าเห็นน้องพามแบบบ่อยมากเลยนะนี่กำลังล่าปีกกันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยใช่ไหมคะลูกสวัสดีค่ะมาแล้วนะเด็กๆน้องคิตตี้มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะไหนมีใครบ้างน้องฟางมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะถ้าพี่จุ๋มแบบไม่เห็นชื่อใครขออภัยนะน้องกันน้องกันจนาพรเหรอคะลูกสวัสดีนะคะมาแล้วนะสวัสดีค่ะน้องอายมาแล้วนะคะน้องอายชอบกินแตงนะคะสวัสดีนะคะพี่จุ๋มมีพรีสกรีนไหมคะน้องอายชอบกินแตงโมมีพรีสกรีนแบบพรีสกรีนแบบที่จะมาเรียนกับพี่จุ๋มเหรอคะลูกพรีสกรีนแบบที่จะมาเรียนกับพี่จุ๋มใช่ไหมปกติเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้รับพรีสกรีนค่ะส่วนใหญ่แล้วเอ่อแต่ว่าก็อาจจะมีแบบให้คำปรึกษานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วยวางแนวทางนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดรับพรีสกรีนแบบให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าน้องอายเนี่ยสนใจจริงๆอาจจะเดี๋ยวทักพี่จุ๋มมาเนาะที่บ้านเขียวนะคะแล้วเดี๋ยวเราคุยกันว่าหนูมีความคาดหวังอะไรในนั้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราคุยกันเบื้องต้นแล้วอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าคลิกกันหรืออยากที่จะลงเรียนหรือว่าอยากจะให้นักพรีสกรีนอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวคุยกันก่อนเบื้องต้นเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราคุยเบื้องต้นกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่จุ๋มจัดพรีสกรีนให้นะคะโอเคไหมคะปกติเนี่ยพี่จุ๋มไม่ได้เปิดให้ทุกคนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเข้ามาคุยกันก่อนค่ะแล้วก็พี่จุ๋มจะดูว่าพร้อมเราพร้อมที่จะแม้แต่พรีสกรีนไหมโอเคไหมโอเคไหมเดี๋ยวทักไปหาพี่จุ๋มที่บ้านเขียวนะลูกที่บ้านเขียวนะคะแอดไซน์เนาะแล้วก็ PJOOM นะคะอันนี้ไปเลยลูกแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากไลฟ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันลูกโอเคไหมคะแล้วแต่เคสเนาะแล้วแต่เคสค่ะลูกมาแล้วนะคะน้องพามสวัสดีครับสวัสดีนะคะทุกคนได้ยินพี่จุ๋มชัดไหมลูกน้องพรายอินไมเซลสวัสดีค่ะมาอีกแล้วลูกพี่ก็จะสวัสดีค่ะวันนี้ว่างงานแล้วเนาะวันนี้มาดูได้แล้วเนาะวันนี้มาเอาเทคนิคได้แล้วนะคะโอเคนั่นแหละทุกคนอย่างที่พี่จุ๋มเกริ่นไปให้น้องๆก่อนหน้านี้แล้วนะคะไลฟ์นี้เนาะก็มีที่มาเนาะจากคนที่ request นะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยสู่ช่องของพี่จุ๋มเนาะใครนะคะที่สนใจอยากจะเป็นทำอาชีพลูกเรือนะคะอยากจะลงสนามสัมภาษณ์แอร์โฮสเตสเนี่ยก็อย่างที่รู้กันเนาะพี่จุ๋มก็จะมีเทคนิคนะคะมีวิธีการหลักการคิดต่างๆนะที่พี่จุ๋มกล้าช่วงหลังๆนี่จะว่ากล้าการันตีก็ได้นะว่า
ไม่น่าจะมีใครพูดในลักษณะเดียวกันกับพี่และไม่น่าจะมีใครที่เอาเรื่องของหลักการทำงานที่แท้จริงนะคะหรือว่าความต้องการจริงๆเนี่ยของงานสายการบินเนี่ยมาพูดได้มากเท่าพี่อีกแล้วแหละนะอันนี้คือพี่กล้าพูดนะอย่างน้อยๆที่เราเห็นกันในโซเชียลมีเดียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่เข้ามาที่นี่เนี่ยพี่จุ๋มก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าน้องๆที่เข้ามาที่นี่ค่ะอยากได้ข้อมูลที่ลึกจริงแล้วก็เป็นข้อมูลที่แบบอินไซต์นะคะแล้วก็อย่างที่เห็นกันเลยเนาะก็มีเพื่อนๆเรานะคะหลายๆคนเลยที่เข้ามาติดตามแล้วก็ติดปีกกันไปแบบโดยที่เผลอๆบางครั้งก็ยังไม่ต้องลงเรียนอะไรเลยนะคะถ้ามีเวลาแบบมากพอเนาะแต่ถ้าใครสนใจนะคะเหมือนอย่างน้องอ้ายนะคะที่อยากจะสนใจมาเรียนกับพี่จุ๋มเนี่ยเดี๋ยวก็มาคุยกันนะคะโอเคไหมอ่ะก่อนที่จะไปลึกกว่านี้ได้ยินเสียงพี่จุ๋มชัดไหมก่อนได้ยินเสียงพี่จุ๋มชัดไหมถ้าชัดนะคะให้พิมพ์เลข1ให้พี่จุ๋มหน่อยถ้าชัดนะคะให้พิมพ์เลข1ให้พี่จุ๋มหน่อยแล้วใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่จุ๋มเป็น Exporter ของ Qatar Airways เนาะพี่จุ๋มแชร์ประสบการณ์ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเรื่องลูกเรือนะคะเทคนิคสัมภาษณ์แม้แต่การทำงานไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะแต่ส่วนใหญ่พี่จุ๋มจะเน้นเป็นการสอนหลักการนะที่ให้พวกเรานะคะเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้โอเคไหมลูกโอเคไหมอ่ะแนะนำตัวเองเบื้องต้นก่อนนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยมาดูพี่จุ๋มนะอ่ะทุกคนถ้าได้ยินเสียงพี่จุ๋มชัดเจนนะคะพิมพ์เลข1ให้พี่จุ๋มหน่อยคอมเมนต์เลข1ให้พี่จุ๋มหน่อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยรัวๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยพี่จุ๋มจะพยายามทำให้ไลฟ์มันแบบสั้นลงหน่อยเพราะว่าพอ2 ชั่วโมงปุ๊บเหมือนครั้งที่แล้วอะมันโหลดออกมาแบบช้ามากแล้วกว่าจะได้แบบอีกวันหนึ่งเลยทุกคนแล้วพี่จะเอาไปรีรันบ้านแดงเนาะมันก็ช้านะคะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไม่ถ้าทุกคนพร้อมเข้ามาแล้วก็พร้อมที่จะเรียนอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเนื้อหากันเลยเนาะโอเคชัดนะลูกนะโอเคนะคะทุกคนได้ยินชัดนะน้อง username เดียนะคะน้องเดียนะพี่จุ๋มขออนุญาตเรียกน้องเดียนะคะถ้าพี่จุ๋มเรียกชื่อใครผิดขอโทษนะคะลูกขอโทษล่วงหน้านะน้องอีฟกรีนนะคะ1นะน้องคิตตี้1นะคะมา1นะคะทุกคนได้ยินชัดเจนนะ1โอเคก่อนเข้าเรียนวันนี้เดี๋ยวเอาไงดีก่อนเข้าเรียนวันนี้นะคะปกติเนี่ยพี่จุ๋มไม่เคยขอพวกเราเลยใช่ไหมพี่จุ๋มอยากจะให้พวกเราแชร์ไลฟ์ของพี่จุ๋มหน่อยนะคะพี่จุ๋มไปนั่งสระตะคิดมาแล้วว่าปกติเนี่ยเวลาพี่จุ๋มมาสอนเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้ขอให้น้องๆแชร์ไลฟ์เพราะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวคนอยากแชร์เนี่ยก็แชร์เองแต่พี่จุ๋มรู้สึกว่าพี่ช่วงหลังๆนี่เริ่มอินเทนส์นะคะกับการลงเนื้อหาที่มันลึกขึ้นแล้วพี่อยากให้ทุกๆคนนะคะหรือว่าพี่อยากให้น้องๆคนที่เขายังไม่ได้รู้จักพี่เนี่ยได้เริ่มเข้ามานะคะศึกษาแล้วก็เรียนรู้เนาะหลักการที่มันถูกต้องจริงๆในการทำอาชีพลูกเรือนะคะพี่อยากจะขอให้พวกเราช่วยพี่จุ๋มนะคะแชร์ไลฟ์นี้ให้หน่อยโอเคไหมและใครนะคะที่แชร์ให้พี่จุ๋มเสร็จแล้วนะและก็พร้อมที่จะไปเรียนนะคะขอพิมพ์นะเอาพิมพ์เลข9นะคะแชร์เสร็จนะแล้วก็พร้อมที่จะไปเข้าเรียนเนี่ยพิมพ์9มาไว้เลยค่ะเนาะปกติไม่เคยขอเลยแต่ว่าพี่จุ๋มตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพี่จุ๋มจะขอแล้วค่ะลูกจะขอและว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยช่วยกระจายข้อมูลนะคะพี่จุ๋มอยากให้ทุกคนเขามารู้เรื่องของหลักการที่มันถูกต้องจริงๆนะเพราะว่าปัญหาที่พี่จุ๋มเจออะน้องๆส่วนใหญ่ที่เข้ามาทักพี่อะเขามีความเข้าใจที่ผิดกันเยอะมากๆแล้วพี่จุ๋มมีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์นะคะมันไม่แฟร์กับคนที่เขาไม่รู้โอเคไหมอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราจะไปลงสนามสมัครลูกเรือนะลูกเราควรที่จะไปด้วยให้อย่างน้อยๆให้มีความรู้ที่ถูกต้องที่เหลือเนี่ยเราไปแข่งกันเอาในเรื่องของความสามารถไปแข่งกันเอาในเรื่องของความพยายามฝึกตัวเองไปแข่งกันเอาในเรื่องของความที่แบบฉันจะอึดหรือใครที่แบบจะแบบไอ้นี่กว่ากันให้เราไปแข่งทางนั้นแต่พี่จุ๋มเชื่อว่าการที่เรามีความรู้ที่มันถูกต้องอะค่ะมันควรที่จะเป็นสิทธิ์ของทุกๆคนที่รู้โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไปครึ่งปีหลังเนี่ยพี่จุ๋มจะขอแล้วนะพี่จุ๋มอยากให้น้องๆนะคะหลายๆคนนะช่วยส่งต่อความรู้ที่มันถูกต้องเกี่ยวกับสายงานอาชีพนี้แล้วก็หลักการคิดทัศนคติค่ะที่มันถูกต้องให้กับเพื่อนๆพวกเราด้วย
โอเคไหมถึงแม้เขาจะไม่อยากเป็นแอร์แต่อย่างน้อยๆทัศนคติที่เขาจะได้รับหรือว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเองความรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยที่เขาได้รับอะค่ะมันจะทำให้โลกของเราได้อยู่ขึ้น พูดแบบว่าเป็นอันนี้ไปแล้วแต่ว่าไม่เอาไม่อยากจะพูดให้มันเป็นแบบเวอร์เป็นซีรีส์ฮีโร่อะไรไม่เอาโอเคไหมเอาแค่นี้ใครพร้อมใครแชร์ให้เสร็จแล้วแล้วก็พร้อมนะคะพิมพ์เลข9ให้พี่จุ๋มใครแชร์เสร็จแล้วก็พร้อมเรียนแล้วพิมพ์เลข9ค่ะโอเคไหมอ่ะมาแล้วนะน้องอีฟกรีนแชร์แล้วนะคะแล้วก็พร้อมไปเรียนแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเยี่ยมน้องคิตตี้นะคะช่วยพี่จุ๋มแชร์เรียบร้อยแล้วก็พร้อมแล้วด้วยน้องพามนะคะช่วยพี่จุ๋มแชร์แล้วก็พร้อมเรียนแล้วนะคะขอบคุณมากๆใครช่วยใครแชร์แล้วนะแล้วก็อะไรนะพร้อมแล้วนะคะพิมพ์เลข9ใครแชร์แล้วพร้อมแล้วพิมพ์เลข9นะคะใครแชร์แล้วใคร I know you I see you yesterday อันนี้ขอข้ามเนาะคนนี้ไม่น่าจะใช่คนที่เขาจะมานี่กับเราโอเคน้องปอประทีปนะคะพิมพ์เลข9เนาะพร้อมแล้วก็แชร์ให้พี่จุ๋มแล้วนะคะน้อง Pride in myself ลูกหนูบอกชื่อหนูอีกทีหนึ่งได้ไหมไม่งั้นพี่จะเรียกน้อง Pride in myself ตลอดเลยพี่ก็จะเรียกให้เต็มด้วยนะแชร์แล้วก็พร้อมแล้วนะคะลูกพี่ขอชื่อเราอีกรอบนึงพี่ลืมจริงๆพี่ขออภัยไม่งั้นพี่จะเรียกชื่อเป็นน้อง Pride in myself ทั้งไลฟ์น้องไซคีมาแล้วน้องไซคีนะคะถ้าพร้อมเรียนแล้วนะกดแชร์ให้พี่จุ๋มแล้วก็กด9ทิ้งไว้เลยนะลูกโอเคไหมกดถ้าพร้อมนะคะกดแชร์ไลฟ์ให้พี่จุ๋มแล้วก็กดเลข9มาให้พี่จุ๋มแล้วก็เราไปเรียนกันเลยโอเคไหมคะวันนี้ไปรัวเลยนะคะเราจะไม่เสียเวลากับอะไรใดๆทั้งนั้นน้องป๊อปโอเคพี่จุ๋มได้ชื่อน้องป๊อปแล้วทุกคนแล้วพี่จุ๋มได้ชื่อน้องป๊อปโอเคน้องไซคีแชร์ให้พี่จุ๋มเรียบร้อยพิมพ์9ให้พี่จุ๋มเรียบร้อยแล้วด้วยโอเคค่ะโอเคขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วก็ใครนะที่เข้ามาใหม่นะคะก็พี่จุ๋มฝากด้วยเนาะเดี๋ยวแชร์ไปนะคะเริ่มเลยแล้วกันทุกคนอย่างที่เมื่อกี้พี่จุ๋มได้เกริ่นไปนิดนึงแล้วนะคะปัญหาของพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่จุ๋มเจอกันเนี่ยคือเราไม่ได้เริ่มจากการที่เราเก่งภาษาอังกฤษถูกไหมลูกเราเนี่ยจะเริ่มจากการที่เราอาจจะอยากเป็นแอร์อยากเป็นลูกเรือนี่แหละค่ะบางครั้งเราอาจจะแบบว่ารู้สึกแบบยังไม่ถนัดนะคะในการพูดหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้แล้วว่าหนูจริงๆหนูพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะพี่แต่พอหนูไปสัมภาษณ์งานทีไรเนี่ยมันก็จะคิดคำตอบไม่ออกตลอดเลยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่หนูจะต้องท่องคำตอบไปค่ะซึ่งเดี๋ยวพี่จุ๋มบอกก่อนนะลูกนะว่าวิธีการนี้อะค่ะวิธีการที่เราต้องท่องเนี่ยนะมันไม่ผิดก่อนเนาะพี่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยนะคะใครที่เห็นพี่จุ๋มเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าพี่เนี่ยไปแบบไม่เตรียมสคริปต์เลยแต่พี่สอบติดนะคะแล้วพี่พยายามบอกให้พวกเราเนี่ยไปแบบไม่ต้องแบบไปคิดถึงสคริปต์นะคะแต่ปัญหาคือพวกเราเนี่ยทำกันไม่ได้ซึ่งพี่เข้าใจโอเคไหมลูกพี่เข้าใจและวันนี้พี่มีข่าวดีเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะลูกศิษย์ของพี่จุ๋มหลายๆคนเลยลูกที่เขาติดปีกไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฟีลแบบจะมา fluent ในภาษาอังกฤษเหมือนพี่จุ๋มนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยสบายใจได้เลยว่าถ้าเราเป็นคนที่ท่องสคริปต์แล้วเราจะไม่มีโอกาสติดปีกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องให้คลายความกังวลข้อนี้ไปได้เลยนะคะเพราะมันมีลูกศิษย์ที่ติดปีกเขาท่องแล้วเขาได้นะคะแต่ทีนี้มันจะมีเทคนิคนะคะที่เราจะท่องยังไงให้เวลาไปอยู่ต่อหน้ากรรมการนะคะและเขาจะไม่ได้คิดว่าเราท่องมาโอเคไหมซึ่งน้องๆพี่เชื่อว่าน้องๆพร้อมกันแล้วนะคะไปแล้วเนาะลูกไปแล้วเนาะเอาอันแรกเลยนะเอาเทคนิคแรกเลยนะพี่รู้สึกว่าวันนี้พอพี่พุ่งเลยเรารู้สึกว่ามันจะเร็วไปไหมเอาเลยไหมใครเอาพิมพ์เอาเลยใครเอาพิมพ์เอาเลยลูกพิมพ์เอา energy พี่พุ่งอีกแล้วเนี่ยพอ energy พี่พุ่งพี่ต้องสโลว์ตัวเองดาวเดี๋ยวจะพูดเร็วเกินไปนะคะน้องกุ๊กไก่เอาเลยนะเอาน้องคิตตี้เอานะลูกนะคนอื่นเอา
เอาไหมลูกเอาเลยนะเอาครับโอเคขอบคุณมากๆน้องๆที่ให้ความร่วมมือนะคะเอาอย่างแรกเลยทุกคนก่อนที่เราจะท่องสคริปต์ทั้งหมดเลยนะคะก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนที่เราจะจะไปตอบกรรมการนะคะให้เรามั่นใจก่อนว่าคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่มาจากเราเองค่ะโอเคไหมให้มั่นใจก่อนว่าคำตอบนั้นค่ะเป็นของเรานั่นแหละใช้คำว่าเป็นของเราก็ได้นะคะยกตัวอย่างทำไมหลายๆคนที่ท่องสคริปต์ไปท่องคำตอบไปแล้วยังไม่เวิร์กเพราะเวลาเราการทำงานของพวกเราอะค่ะอันนี้พี่จุ๋มแบบยกตัวอย่างให้ก็ได้นะคะเราอาจจะไปดูรีวิวเราอาจจะมาติดตามพี่จุ๋มโอเคไหมเราอาจจะไปเห็นพี่ๆคนอื่นๆนะคะเขาอาจจะแชร์วิธีการในการตอบคำถามเราเห็นแล้วเราโอเคคำตอบนี้มันดีว่ะคำตอบนี้เวิร์กจริงส่วนใหญ่เนี่ยใครที่เข้ามาหาพี่จุ๋มหรือมาดูเนี่ยจะคิดว่าคำตอบแบบเนี้ยเวิร์กแน่ๆก็เลยจะหยิบไปใช้นะคะแต่ปัญหาอย่างหนึ่งเลยที่มันจะไม่ได้ผลเลยคือเพราะเรายังไม่ได้เอาไปปรับโอเคไหมโอเคไหมก่อนที่เราจะท่องสคริปต์เนี่ยสำคัญมากนะทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญนะคะเรื่องนี้ถึงสำคัญเวลาเราท่องสคริปต์ที่มันเป็นคำตอบของคนอื่นนะคะเราเนี่ยจะเวลาฝึกอะค่ะเราจะคิดว่ามันเป็นการท่องจำเราจะต้องท่องเพราะเราคิดว่าคำตอบเนี้ยเป็นคำตอบที่ดีและถูกต้องพอในหัวเราคิดว่าพอคำตอบนี้มันดีและถูกต้องอะค่ะกลายเป็นว่าเวลาเราไปอยู่ต่อหน้ากรรมการจริงๆอะและถ้าเราตื่นเต้นมากเกินไปจนคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะสคริปต์ที่เราท่องมามันลืมหมดเลยตามพี่จุ๋มทันไหมมันลืมหมดเลยลูกมันลืมเพราะอะไรล่ะคะเพราะมันเป็นคำตอบที่ว่าเราท่องมาแต่เราไม่ได้อินนะคะเพราะมันไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นเวลาเจอโมเมนต์ที่ถึงแม้กรรมการจะถามคำถามที่เราท่องมาแล้วอะค่ะลูก Why do you want to be a cabin crew สมมุติเนาะแล้วเราไปเตรียมคำตอบมาแล้วค่ะเราไปท่องมาแล้วเราไปเตรียมทุกอย่างเลยแต่พอเจอหน้ากรรมการหน้าเหวี่ยงใส่เรานิดนึงหรืออะไรนิดนึงเนี่ยทำให้เราแบบสติกระเจิงปุ๊บเนี่ยสคริปต์เราหลุดแล้วลูกแล้วเวลาสคริปต์เราหลุดอะเราไม่มีแก่นของสตอรี่เพื่อที่จะดึงกลับมาเพราะมันไม่ใช่คำตอบของเราตั้งแต่แรกเห็นภาพตามไหมใครเห็นภาพตามพี่จุ๋มนะคะพิมพ์เลข7ให้พี่จุ๋มหน่อยใครที่เห็นภาพตามแล้วเคยมีอาการแบบนี้นะแล้วเคยมีอาการแบบนี้ด้วยนะคะให้พิมพ์เลข7ให้พี่จุ๋มหน่อยลูกพอมันหลุดอ่ะมันหลุดไปเลยอ่ะมันหลุดออกไปเลยแล้วก็ดึงคำตอบนั้นกลับมาไม่ได้อีกแล้วอะค่ะเพราะว่าเราแบบ disconnect กับคำตอบนั้นไปเลยเพราะว่าความตื่นเต้นมันแบบมัน take over มากเกินไปเราเลยดึงตัวเองกลับมาไม่ได้เห็นภาพตามนะคะแล้วก็อาจจะบางคนอาจจะเคยเป็นนะบางคนอาจจะเห็นภาพตามนะคะเคยเดทแอร์ตอนกาตาร์ตุบแรงมากค่ะนะคะน้องเฮเลนนะคะลูกถูกต้องค่ะเดทแอร์ความเดทแอร์คือจริงๆอะความเดทแอร์เนี่ยแหละค่ะมันเกิดจากอาการเขาเรียกว่าช็อตไมค์เนี่ยแหละช็อตไมค์ของเราเนี่ยแหละทุกคนมันเกิดจากแบบนี้นะคะทำไมเราท่องแล้วแต่พอไปเจอปุ๊บแล้วเราไปต่อไม่ได้ทั้งที่เราท่องไปเพราะเราไม่ได้อินกับคำตอบค่ะตอนที่เราท่องอะไม่ได้อินกับมันเพราะเราคิดว่าเราต้องท่องเพราะว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ลูกศิษย์อันนี้พี่จุ๋มเล่าให้ฟังนะคะแต่ลูกศิษย์ที่ติดปีกอันนี้แชร์นะคะลูกทำไมเขาถึงท่องคำตอบเหมือนกัน
เพราะอะไรเพราะกระบวนการในการที่พี่จุ๋มให้เขาวางสคริปต์อะค่ะทุกคนจะมีแก่นเรื่องเส้นเรื่องของตัวเองในทุกๆคำตอบถูกไหมเพราะมันจะต้องมีการวางโครงสร้างค่ะในการตอบคำถามเดี๋ยวไอเนี้ยมันจะเป็นเนื้อหาในส่วนที่2นะในเรื่องของโครงสร้างเดี๋ยวพี่จุ๋มจะไปแชร์ให้ฟังนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแชร์เรื่องที่พอมันเป็นคำตอบของเราอะผลนะเวลาเราฝึกพูดสคริปต์คำตอบนะคะที่มันมีเรื่องของเราเนี่ยเรื่องส่วนตัวของเราที่มันมีความหมายกับเราเข้าไปอยู่ในคำตอบนั้นนะคะเวลาเราฝึกตอนท่องเนี่ยเราจะรู้สึกอินกับตัวเองอินกับคำตอบของตัวเองลูกมันจะคนละอย่างเลยนะกับการที่เราไปเอาคำตอบแบบให้ ChatGPT generate คำตอบมาบางคนใช้วิธีการนี้นะคะอาจจะให้ ChatGPT generate มาแต่จริงๆการใช้ ChatGPT generate คำตอบอะพี่จุ๋มก็มีสอนไว้ใน e-book มีแต่ถ้าไม่ได้มีพรอมที่ถูกต้องเนี่ยจะคำตอบที่ ChatGPT generate ให้ในหน้าปกติอะค่ะมันจะเป็นแนวทั่วไปซึ่งมันจะเป็นหลักการที่ใครตอบก็ถูกค่ะพอมันเป็นหลักการทั่วไปใครตอบก็ถูกและทุกคนก็จะเอาคำตอบแนวนั้นไปท่องเหมือนกันแต่สิ่งที่พี่จุ๋มได้สอนไว้ใน e-book ถ้าน้องๆหลายๆคนนะคะที่ซื้อ e-book พี่จุ๋มไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าพี่สอนใช้ ChatGPT ที่มีพรอมป์ยังไงซึ่งมันก็มีเรื่องนี้แหละค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องคือการที่เราจะต้องเอาเรื่องราวของตัวเองค่ะให้เข้าไปตอบโจทย์กับคำตอบนั้นด้วยโดยอาศัยกรอบการดูรีวิวที่เราดูรีวิวมาที่เราไปดูรีวิวมาที่เราไปเห็นคำตอบของรุ่นพี่คนนู้นคนนี้ดีแต่เราเอารีวิวนั้นค่ะเอามาบวกเอามาปรับให้มันมีเรื่องราวของเราเข้าไปค่ะทีนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะลูกเวลาเราไปอยู่ต่อหน้ากรรมการนะคะเราจะจำได้เพราะอะไรเพราะมันคือเรื่องของเราเห็นยังเริ่มเห็นภาพยังอย่างน้อยๆมันจะมีโอกาสที่ถ้าเราไปอยู่ต่อหน้ากรรมการเราก็ยังจะมีโอกาสที่จะ recall สคริปต์นั้นกลับมาเพราะอะไรมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆมันเลยเป็นเรื่องที่เราจำได้โดยที่มันเป็นธรรมชาติด้วยเก็ตอย่างทีนี้นี่ข้อแรกเองนะเก็ตไหมลูกอ่ะใครเอาเดี๋ยวเอาใครเก็ตพิมพ์ G ให้พี่จุ๋มใครเก็ตพิมพ์ G ให้พี่จุ๋มและขอต่ออีก1คำถามเห็นด้วยกับพี่จุ๋มไหมใครเก็ตแล้วก็เห็นด้วยขอโทษพิมพ์ G7 ใครเก็ตและเห็นด้วยพิมพ์ G7 ไม่ใช่ก็อต7นะอ่ะ G7 อีกรอบใครเก็ตและเห็นด้วยใครเก็ตและไม่เห็นด้วยพิมพ์ G0 มาใครเก็ตแต่ไม่เห็นด้วยพิมพ์ G0 พี่เปิดรับให้กับความคิดเห็นที่แตกต่างน้องเกียวสวัสดีค่ะน้องเกียวมาเลยนะคะโอ้ยทุกคนพร้อมเรียนกันมาก G7 นะคะมาเลยตอนแรกที่ G มาให้พี่จุ๋มนี่คืออันนี้ใช่ไหมลูก ขอโทษวันนี้เนี่ยสมองพี่คือเมื่อคืนนอนน้อยมากเตรียมเนื้อหาวันนี้ก็เลยอาจจะพูดกลับไปกลับมาก็ขออภัยก่อนล่วงหน้านะลูกนะ G7 ที่ไม่ใช่ God7 get และเห็นด้วยนี่คือเทคนิคแค่อย่างแรกทุกคนเพราะฉะนั้นค่ะลูกในคำตอบของเรา why do you want to be a cabin crew why do you want to work for our airlines why do you เขามีอะไรอีกอะมีอะไรอีก what is your strength
why do you want to change your job what makes you be a good cabin crew คือคำตอบพวกนี้ค่ะให้คิดไว้เลยลูกเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราไป generate กับ ChatGPT หรือเราไปเอาคำตอบของคนอื่นมาผสมอะให้เรารู้ไว้เลยลูกว่าคนอีก 99% ทำเหมือนเราเพราะฉะนั้นพอคนอีก 99% ทำเหมือนเราก็ไม่ต้องไปหาความแตกต่างละค่ะลูกกรรมการเขาก็โอเคสคริปต์เดียวกันมาอีกแล้วอันนี้ก็มาบล็อกเนี่ยมันก็จะวนเวียนกันอยู่แค่นี้แหละมันจะไม่หนีกันมากหรอกคนแล้ว99คน99% ที่เข้ามาเจอกรรมการพูดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเห็นเธอไม่แตกต่างปุ๊บ thank you very much see you next time โอเคไหมแต่ทำไมลูกศิษย์ที่ติดปีกพี่จุ๋มเปลี่ยนสคริปต์เขาค่อนข้างเยอะค่อนข้างจะแบบเยอะทุกคนนะคะจะโดนเปลี่ยนสคริปต์ทั้งหมดคือคนที่หาเรื่องของตัวเองเป็นเหตุผลที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองในชีวิตเนี่ยค่ะที่มันไม่ตรงกับคนอื่นพวกเราจำได้ไหมพี่เล่าไปไม่รู้จะพี่เล่าแทบจะทุกไลฟ์เลยในวิธีการตอบคำถามของพี่จุ๋มตอนที่พี่จุ๋มไปสัมภาษณ์กับกาตาเห็นไหมลูกเวลากรรมการถามแล้วเวลากรรมการถามอะเขาถามเรื่องเราทั้งนั้นเลยนะเขาไม่ได้ถามเรื่องคนอื่นเพราะฉะนั้นคำตอบที่เรามีค่ะโอเคเราไปดึงจากรีวิวมาได้ส่วนหนึ่งค่ะแต่สำคัญมากๆที่เราจะต้องใส่อย่างน้อยๆคำพูดของเราบทพูดของเราสตอรี่เบื้องหลังนั้นหรือเหตุผลส่วนตัวที่คิดว่าฉันอะคิดแบบนี้เหตุผลที่ฉันคิดอะคือแบบนี้เนี่ยค่ะมันจะทำให้หนูเนี่ยท่องสคริปต์ก็จริงนะแต่มันเป็นสคริปต์เรื่องของตัวเองอยู่ดีอะโอเคไหมลูกแล้วยังไงกรรมการเขาก็เห็นความแตกต่างอยู่แล้วเพราะความแตกต่างมันอยู่ในตัวสตอรี่ค่ะมันอยู่ในตัวคำตอบนั้นกรรมการถามทำไมเธอถึงกลับมาจากอเมริกาถ้าพี่ไปตอบถ้าวันนั้นรอบพรีสกรีนกรรมการถามพี่ว่าทำไมพี่กลับมาจากอเมริกาถูกไหมถ้าพี่ไปตอบแบบทั่วไปนะเพราะว่าฉันฝันที่อยากจะเป็นแคบินครูวันนี้แล้วฉันมีโอกาสฉันก็เลยมาสมัครงานกับเธอค่ะถ้าพี่จะคิดจะตอบแบบทั่วไปแล้วอยากจะให้กรรมการประทับใจนะพี่อาจจะเลือกตอบแบบนี้แต่พี่ตอบที่มันเป็นเรื่องราวของตัวพี่เองเพราะว่าคุณแม่พี่ป่วยค่ะเห็นไหมพอมันเป็นเรื่องราวที่แบบคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งพี่บอกด้วยพี่สเปซิฟิกไปเลยถูกไหมคะมันเลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้กรรมการเห็นได้ทันทีเลยว่าเฮ้ยต่างเลยเป็นเรื่องที่วันนี้มันไม่มีใครมาเล่าเรื่องเหมือนพี่แน่ๆเห็นภาพไหมลูกเห็นภาพไหมลูกน้องนางฟ้าอยู่ในป่ามหัศจรรย์นะคะลูกไลฟ์นี้มีย้อนหลังไหมคะมีค่ะพี่จุ๋มจะพยายามไลฟ์ให้ไม่ถึง2 ชั่วโมงจะพยายามไลฟ์ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวพี่จุ๋มจะเอาไปรีรันเพราะว่าพี่จุ๋มเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนจะต้องการสิ่งนี้มากๆยังไงพี่ก็จะต้องเอาออกมานะไปรีรันให้ที่บ้านแดงเนี่ยแน่ๆนะคะแต่ต้องห้ามให้พี่จุ๋มไลฟ์เกิน2 ชั่วโมงนะทุกคนต้องรีบให้แบบตัด1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยจะดีมากเนาะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องแรกเก็ตหรือยังลูกเก็ตในเรื่องของการต้องดึงเอาเรื่องของตัวเองหรือเอาเหตุผลหรือเอาสิ่งที่ตัวเองคิดให้ได้เนี่ยให้เอาออกมาปรับกับรีวิวที่เราไปดูโอเคไหมลูกใครเก็ตเรื่องนี้นะคะพิมพ์ G ทีนี้พิมพ์ G ละพิมพ์ G อย่างเดียวใครเก็ตข้อแรกพิมพ์ G เพราะฉะนั้นไปไล่ดูสคริปต์ของตัวเองตอนนี้เลยนะใครข้อไหนคำตอบข้อไหนที่ยังไม่มีเรื่องราวของตัวเองเข้าไปเล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องความคิดเห็นของตัวเองหรือว่าเรื่องประสบการณ์การทำงานที่มันเป็นของตัวเองจริงๆอะไรที่ยังไม่มีข้อไหนที่ยังไม่มีปรับให้ทุกข้อมีแบบนั้นให้หมดก่อนที่เราจะเริ่มท่องสคริปต์ด้วยซ้ำเนาะกลับไปย้อนดูคำตอบของตัวเองเลยนะลูกนะ G มาได้เลยลูก G มาได้เลย
ใครเก็ตในเทคนิคในข้อ 1ให้พิมพ์จีมาให้พี่จุ๋มนะคะแล้วเวลาเราพวกเราเป็นอย่างนี้กันด้วยบางครั้งไปเห็นคนที่ติดปีกเข้ามาแชร์เรื่องส่วนตัวของเขาถูกไหมจะมาครีเอทสตอรี่ตัวเองให้ไปคล้ายๆชาวบ้าน ซึ่งมันไม่เกิดขึ้นจริงซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สตอรี่จริงแต่เราอาจจะเข้าใจผิดแหละคิดว่าอ๋อมันต้องเป็นสตอรี่แนวนี้เราเลยคิดว่ามันเป็นคำตอบที่ดีไม่ใช่เหตุผลที่เขาได้ปีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาแล้วเวลาเขาเล่าเขาอินแต่ถ้าเราไปเอาของเขามาทั้งดุ้นเลยแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงของเราให้ตายยังไงเราก็จะไม่อินลูกเขาจะดูออกยังไงมันก็คือไม่ใช่เรื่องของเราให้คิดคำนี้เนาะนะเก็ตนะลูกนะน้องคิตตี้เก็ตลูกน้องพามเก็ตคนอื่นเก็ตไหมลูกคนอื่นเก็ตไหมถ้าเก็ตพิมพ์จีให้พี่จุ๋มหน่อยน้องป๊อปเก็ตไหมลูกไหนคนอื่นมีเก็ตไหมน้องอีฟกรีนยังอยู่ไหมน้องเกียวเก็ตไหมลูกใครเก็ตพิมพ์จีให้พี่จุ๋มหน่อยน้องอีฟกรีนมาแล้วนะคะเก็ตนะน้องป๊อปเก็ตน้องกุ๊กไก่เก็ตคนอื่นเป็นยังไงลูกเก็ตไหมเก็ตไหมน้องเอ็มเก็ตไหมลูกไปไทยไลออนน้องคิตตี้น้องคิตตี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูกโอ้ยพี่จุ๋มไม่เห็นขอโทษน้องคิตตี้เบนมาบอกว่าเคยอยู่นึกไม่ออกว่าจะตอบอะไรตอนไปไฟนอลของไทยไลออนนี่ไงคะลูกน้องคิตตี้นี่เลยเพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งทำงานกับสคริปต์เราใหม่ค่ะลูกไปเปิดดูสคริปต์ตัวเองเลยว่าที่เราพลาดคำตอบเพราะเราลืมเอาสตอรี่ตัวเองเข้าไปใส่หรือเปล่าหรือเราลืมคิดถึงสตอรี่ที่เราแบบมีต่อเหตุการณ์นั้นไหมโอเคไหมแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพี่จุ๋มคะถ้าเกิดกรรมการเขาถามในลักษณะที่แบบหนูไม่ได้เตรียมมาเลยค่ะแล้วมันเป็นเรื่องที่หนูไม่เคยมีประสบการณ์ด้วยอย่างเงี้ยหนูจะตอบยังไงสงสัยไหมอันเนี้ยสงสัยไหมทุกคนสงสัยกันไหมอยากรู้คำตอบพิมพ์2ถ้าอยากรู้คำตอบถ้าสงสัยเรื่องนี้พิมพ์2แล้วถ้าเกิดมันเป็นคำถามที่หนูก็ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นจริงๆแล้วหนูก็คิดไม่ออกจริงๆเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตหนูเลยยกตัวอย่างเช่นพวก in-flight scenario หรือว่าพวกเหตุการณ์ที่เราไม่เคยมีจริงๆเราอาจจะยังไม่เจอสถานการณ์นั้นเลยเราก็เลยไม่มีสตอรี่เกี่ยวกับเรื่องนั้นมาเล่าอยากรู้ไหมว่าเราควรจะทำยังไงในลักษณะนี้ใครอยากรู้พิมพ์2มาใครอยากรู้พิมพ์เลข2อยากรู้โอเคอยากรู้นะโอเคครับโอเคค่ะลูกน้องซีราตอนนี้พี่จุ๋มยังบินอยู่ไหมคะไม่บินแล้วค่ะพี่จุ๋มสอนเต็มตัวแล้วลูกช่วงพี่จุ๋มมาเป็นคนปั้น ลูกเรือรุ่นต่อไปเต็มตัวแล้วลูก222โอ้อยากรู้โอเคได้ถ้าสมมุติอันนี้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคแบบส่วนตัวพี่จุ๋มเลยแล้วกันถ้าสมมุติว่ากรรมการเขาถามอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้จริงๆแล้วเราไม่เคยมีประสบการณ์จริงๆนะจริงๆเราจะต้องดูตัวคำถามเป็นหลักด้วยนะคะโอเคไหมถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างก็ได้สมมุติเขาถามว่าเธอเคยมีคอนฟลิกต์กับเพื่อนร่วมงานไหมแต่ปรากฏว่าฉันเป็นคนที่ทำงานร่วมกับทีมดีมากเลยฉันไม่เคยมีคอนฟลิกต์จริงๆไม่เคยมีคอนฟลิกต์จริงๆถูกไหมเราไม่มีเรื่องจะเล่าค่ะแล้วเราจะทำยังไงล่ะพี่จุ๋มบอกต้องเอาเรื่องไปเล่าถ้าเป็นลักษณะนี้ค่ะเราไม่ต้องกังวลเลยเราแค่ being honest ค่ะจำคำนี้ไว้นะก็ให้บอกกรรมการไปตรงๆได้เลยค่ะลูกว่าฉันเอาจริงๆเลยนะฉันไม่เคยมีประสบการณ์ในการมีคอนฟลิกต์กับเพื่อนร่วมงานเลยเพราะแล้วเราก็เล่าอยู่ดีค่ะเล่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงที่มันเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นอย่างเงี้ยอย่างเช่นคอนฟลิกต์เราก็บอกได้เลยค่ะว่า
honestly speaking, I never had any conflict with my colleagues because I usually always communicate. I always ask if we don't agree among each other. I would ask about their opinion. อันนี้พี่จุ๋มยกตัวอย่างนะ ก็อาจจะประมาณว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานฉันก็มักจะใช้วิธีการในการพูดคุยมันก็เลยทำให้คอนฟลิกต์นี้ไม่เกิดขึ้นเห็นไหมอย่างน้อยๆอะค่ะมันก็ยังเป็นเรื่องที่มาจากประสบการณ์จริงของเราอยู่ดีแม้มันจะไม่ใช่เรื่องตรงๆแต่เรามีคำตอบให้กรรมการโอเคไหมหรืออาจจะยกตัวอย่างเพิ่มเข้าไปให้กรรมการเห็นก็ได้ค่ะอย่างฉัน honestly speaking I never had any conflict with my colleagues because every time when if we don't agree toward each other if we don't agree with each other we're just gonna maybe talk อย่างเงี้ยสมมติเนาะ we're just gonna talk maybe one time I had มาอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มคิดถึงเรื่องราวในระหว่างที่เราตอบเราก็เริ่มคิดถึงเรื่องราวที่เราแบบเคยมีไหมสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงอย่างเงี้ย or maybe one time my colleague misunderstood me she thought that I would take her order but actually I didn't เห็นไหมมันก็จะมีเรื่องราวให้เราถ้าเราคิดถึงคำถามของกรรมการจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องราวให้เราเล่าเสมอค่ะโอเคไหมอันนี้ยกไป1ตัวอย่างนะอันนี้พี่จุ๋มแค่แบบแรนดอมมาแล้วก็ใช้ภาษาง่ายๆนะคะแบบนี้เลยก็ได้นะตราบใดที่เราไม่ตายใหม่อ่ะยังไงกรรมการก็เห็นว่า chance ในการตอบคำถามแบบนี้มันดีกว่ามากๆนะคะยกตัวอย่างอีกอันนึงก็ได้ค่ะอย่างเช่นสมมติว่ามันเป็นสถานการณ์ in flight scenario บ้างล่ะพวกที่แบบเราไม่เคยทำงานบนเครื่องบินเลยแต่อยู่ๆกรรมการก็ถามว่าอย่าง medical case ก็ได้อย่าง medical case เนี่ยอาจจะเป็นเคสที่เรายังไม่เคยเจออย่างเงี้ยเพราะเราไม่เคยทำงานบนไฟล์จริงๆถูกไหมเกิดกรรมการถามว่าเธอจะทำยังไงถ้าผู้โดยสารอยู่ๆก็มาคอมเพลนว่าเขาปวดหัวอย่างเงี้ยสมมุติเนาะอยู่ไฟนอลแล้วเขาอาจจะอยากเทสเราว่าเราจะจัดการกับวิธีการนั้นยังไงอะไรเงี้ยหรืออยู่ๆผู้โดยสารเป็นลมในแคบินเนี่ยเธอจะจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่จุ๋มยกตัวอย่างให้นะคะถ้าเราไม่เคยมีประสบการณ์เพราะเราไม่เคยทำงานบนเครื่องบินมาก่อนก็ให้เราคิดถึงเรื่องที่เราเคยปฐมพยาบาลคนอื่นไหมล่ะที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในเครื่องบินก็ได้แต่การตอบของเราก็สามารถบอกได้เลยเราก็คือใช้สถานการณ์ใกล้เคียงกันค่ะและถ้าเราไม่มีเลยล่ะกรรมการถามว่าเคยเจอคนเป็นลมไหมเคยปฐมพยาบาลคนเป็นลมไหมแล้วเราไม่มีจริงๆแกเคยปฐมพยาบาลใครบ้างเคยปฐมพยาบาลใครที่เคยหกล้มไหมหรือเคยปฐมพยาบาลใครที่เคยแบบถูกแผลน้ำร้อนลวกหรือคนในบ้านอาจจะตกบันไดแล้วเราไปช่วยพยุงหรืออะไรก็ได้อะค่ะที่มันต้องเกี่ยวเนื่องกับหัวข้อ medical case อย่างเงี้ยสมมุติพอถ้าเป็นพี่จุ๋มถ้าเกิดพี่จุ๋มไม่เคยสมมุติว่าพี่ไม่เคยเจอพี่ก็จะบอกกรรมการว่าเหมือนเดิมค่ะว่า I never had any experience of dealing with fainting passenger อย่างเงี้ยหรือว่า dealing with someone's fainting but I do เห็นไหมเราก็บอกเลยว่าเราไม่มีประสบการณ์แต่ว่า but I did have อย่างนี้ก็ได้ have one occasion that my mom fell down the stairs อย่างเงี้ย and after that I was helping her and I was like urgently trying to take her to the hospital อย่างเงี้ยนึกออกไหมลูกคืออย่างน้อยๆอะค่ะคำถามอะมันอาจจะไม่ต้องแบบเป๊ะอะแต่อย่างน้อยๆเราพอที่จะมีคำตอบหรือมีสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงกับตัวท็อปปิกของคำถามนั้นของกรรมการเราก็ดึงตรงนั้นนะคะออกมาใช้เก็ตไหม
WhatsApp นี่คือใครคะ WhatsApp นี่คือใครคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอเข้าไปรีพอร์ต WhatsApp ให้หน่อยคนที่ใช้ชื่อว่า WhatsApp เนี่ยค่ะเขาเข้ามากวนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งขอไปรีพอร์ตก่อนขอไปบล็อกก่อน full followers ขอไปรีพอร์ตก่อนทุกคนช่วยกันเข้าไปรีพอร์ตขอWhatsApp หน่อยเราเข้าไปรีพอร์ตเนาะทุกคนช่วยกันเข้าไปกดในโปรไฟล์ของคนที่ชื่อ WhatsApp นะคะไม่ต้องเข้าไป follow นะเข้าไปแล้วก็ไปกด report นะคะบอกว่าใช้ harassment แป๊บหนึ่งนะhate speech ทุกคน hate speech หรือว่าเรียกว่า harassment or bullying ก็ได้นะคะทุกคนเข้าไปที่ WhatsApp โปรไฟล์ WhatsApp ค่ะแล้วช่วยกัน report คนแบบนี้ต้องเอาให้มันจมดินเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปบล็อกมันไปรีพอร์ตก่อนพี่ขึ้น I've been bullied or harassed แล้วก็พวกเราไปเลือก bully or harass ลูกแล้วก็เข้าไปตรงที่ someone I know has been bullied or has harassed What's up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  บล็อกก่อนพี่บล็อกมันก่อนโอเคพี่โมโหแป๊บนึงลูกโอเคทุกคนไปรีพอร์ตแล้วก็ไปบล็อกมันออกจากแอคเคาท์ทุกคนเลยนะคะโอเคพี่ไปบล็อกมันแล้ว ไปแล้วเนาะโอเคทุกคนน้องคิตตี้ทุกคนใครเข้าไปรีพอร์ตมันแล้วแล้วก็บล็อกพี่จุ๋มบล็อกมันไปแล้วนะคะหวังว่ามันคงจะไม่เข้ามาอีกเดี๋ยวนะพี่จุ๋มไปลบโอ้ยไอพวกนี้นี่กวนตีนแป๊บหนึ่งลูกรีพอร์ตโอเคลูกพี่บล็อกมันแล้วมันจะไม่สามารถเข้ามาถ้ามันเข้ามาอีกนิสัยเนี่ยเป็นแบบเนี้ยโอเคขอบคุณค่ะน้องคิตตี้บอกเข้ามาป่วนเนาะช่วยรายงานแล้วก็บล็อกมันไปด้วยนะลูกนะทุกคนรีพอร์ตเสร็จแล้วก็ขอโทษพี่เห็นโอเคพี่เพิ่งเห็นตอนนี้พี่บล็อกมันไปแล้วลูกขออภัยขอโทษนะทุกคนนะขออภัยเราก็สอนโอเคทุกคนกลับมาพี่บล็อกมันแล้วมันไม่สามารถที่จะมาเมนถ้าเราบล็อกมันแล้วมันเมนให้เรามันเมนหาเราไม่ได้แล้วเนาะลูกเนาะถูกไหมพี่บล็อกมันไปแล้วค่ะต่อถึงไหนแล้วลูกเมื่อกี้ขออภัยที่หยาบคายคนแบบนี้อยู่ครับไม่ขอโทษน้องๆเนี่ยแหละที่มันมาป่วนแต่พี่ไม่ได้แคร์อยู่แล้วถ้าอยากจะให้บูลลี่กลับดิฉันจะแรงกว่ามันอีกให้มันไม่ได้แต่มันจะเสีย energy จริงๆเพราะพี่แบบเคยเสีย energy พี่เคยทำให้โรคจิตมันต้องโทรมาขอโทษนะครับผมขอโทษพี่เคยมีเหตุการณ์ที่มันเคยมีโรคจิตโทรมาป่วนสมัยพี่ไหนก็ไม่รู้แล้วพี่ไม่ได้ด่านะพี่ใช้วิธีอะไรวะพี่จะบอกอ๋อเหรอแล้วเป็นยังไงรู้สึกดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่าง something อะแต่มันต้องใช้ energy ในการแบบคุยกับมันไงแล้วก็พอหลังจากนั้นสักอย่างหนึ่งแล้วพี่ก็บอกพอนะไม่ต้องไปทำอะไรกับอย่างนี้กับคนอื่นอีกอะไรสักอย่าง something อะพี่ไม่รู้ว่าแต่พี่ไม่ได้ด่าพี่น่าจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะสักแป๊บหนึ่งมันโทรมาบอกว่าขอโทษนะครับเมื่อกี้สติมันหลุดกูขำแต่มันเสีย energy วันเนี้ยสมมติถ้าทุกคนถ้าให้พี่บูลลี่คนแรงมากอยากให้คนได้บูลลี่มึงใช่แต่เนี่ยแล้วเดี๋ยวนะถ้าเราไปนั่งไฟกับมันนะเราก็จะเสีย energy เสียพลังงานอะพี่มีความรู้สึกว่ามันแบบ
เสียพลังงานเฮ้ยลุงลังจริงแต่โมโหจริงเมื่อกี้นี่แบบปรี๊ดเลยอะแล้วมันบูลลี่พี่ไม่พอไงมันมาแบบแท็กพวกเราด้วยไงนั่นน่ะคือปัญหาที่พี่แบบโมโหมากแบบมันพี่ดูไม่ทันขออภัยด้วยนะคะทุกคนขออภัยอย่าไปใส่ใจมันเนาะลูกเนาะเรารีพอร์ตมันแล้วก็เราบล็อกถ้ามันใช้อันอื่นเข้ามาอีกเราก็รีพอร์ตมันแล้วเราก็บล็อกมันอีกมันมีวิธีนี้แหละที่เราจะแบบทำได้แต่ถ้าเราไปไฟกับมันเราก็เอา energy เราก็จะไป drop อยู่กับมันเนาะอ่ะมาทุกคนต่อค่ะต่อพี่พูดถึงไหนแล้วเนี่ยพี่ลืมไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงไหนกันนะลูกเรื่องที่เราไม่รู้ถูกไหมลูกเรื่องของin flight scenario ที่สมมุติว่าเราไม่รู้จริงๆเราก็สามารถบอกกรรมการนะคะได้เลยว่าเอ้ยฉันขอโทษฉันไม่รู้หรือว่าจะบอกว่าฉันไม่เคยไม่ต้องบอกว่าฉันไม่รู้ลูกบอกว่า I've never experienced this in real life ให้เราใช้ลักษณะนี้เลยบอกว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์จะฟังดูดีกว่าที่เราพูดว่า I don't know the answer ก็แค่บอก I haven't experienced this in real life but อย่างเงี้ยแล้วเราก็ but I did help my mom when she was fell down the stairs once อย่างเงี้ยแต่ว่าฉันอะเคยช่วยฉันอะไม่เคยช่วยคนเป็นลมก็จริงแต่ฉันเคยช่วยตอนที่แม่ฉันเนี่ยหกล้มตกบันไดนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉันเคยช่วยน้องที่น้องอะปั่นจักรยานอยู่แล้วหกล้มอย่างเงี้ยลูกเราก็อาจจะคิดพวกของสถานการณ์ที่มันแบบใกล้เคียงอะค่ะเอามาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าตอนนั้นโอเคไหมอย่าแค่แบบ I don't know หรือว่า I never has experience เราก็จบนะอย่าจบแค่นั้นค่ะแต่จบที่แล้วเรื่องไหนที่เธอเคยทำล่ะที่มันจะสามารถ relate ตอบโจทย์ได้กับท็อปิกเดียวกันเก็ตไหมลูกเก็ตไหมอ่ะใครเก็ตเรื่องนี้นะคะเอาพิมพ์เลขอะไรดีลูกเอาพิมพ์เลข6ค่ะลูกใครเก็ตเรื่องนี้พิมพ์เลข6แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะเนี่ยเข้าใจเลยค่ะคนแบบนี้น่าโมโหมากเนาะจริงน้องเกียวบอกสงสารคนนั้นแทนเลยต้องโทรมาขอโทษสงสารก็เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าพี่ไม่ค่อยเจอหรอกนานๆทีจะเจออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจอเนี่ยแปลว่าได้รับบททดสอบเขาเรียกว่าคนที่เจอคนมาเริ่มมาบูลลี่เริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มอาจจะเป็นไปได้ว่าเราเริ่มมีคนที่จะเข้ามาฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นบททดสอบอยู่แล้วเนาะอันนี้พี่ก็เชื่อเรื่องพวกนี้นะคะนั่นน่ะแหละน้องเกียว6น้องอีฟกรีน6น้องพาม6น้องคิตตี้6เหมือนช่องมันบินแล้วครับก็สมควรนะคะสมควรทำตัวแบบนี้ก็ไม่ควรที่จะมีที่ยืนอยู่ในสังคมแม้แต่โซเชียลมีเดียที่มักจะเปิดหลายเราก็ไม่ให้มันอยู่ค่ะทุกคนเราอยากให้คนแบบนี้มันมีที่อยู่ในสังคมพวกไอ้นี่นะพี่นี่โมโหแต่จะไม่ไปตอบโต้ด้วย energy เดียวกับมันเด็ดค่ะลูกเราต้องแบบเมนเทนความอันนี้ของเราไปต่อนะลูกเนาะไปต่อเดี๋ยวแป๊บนึงลูกก็อยากจะออกไปชี้มาต่อกันค่ะทุกคนเก็ตนะคะเพราะฉะนั้นลองเนาะลูกเนาะลองหานะคะลองหาเรื่องราวถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยทำสถานการณ์นี้ลองหาเรื่องราวที่เราเคยทำเกี่ยวกับเรื่องนั้นเนาะแล้วก็เตรียมออกมาเป็นสคริปต์คำตอบของเรานะคะทีนี้ไปต่อกันข้อ2แล้วลูกเนาะเทคนิคที่2ต่อเนาะลูกเนาะเทคนิคที่2แล้วลูกต่อเอาหัวใจรัวหัวใจ 4.5K รัวหัวใจ 4.5K มันจะเป็นสัญญาณว่าพวกเราพร้อมหัวใจมาลูก
หัวใจให้พี่จุ๋มหน่อยถึง 4.5K แล้วเราไปต่อเยี่ยมค่ะเยี่ยมขอบคุณนะคะทุกคนพี่จุ๋มต้องการทรายนะทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยห้ามรำคาญห้ามหน่อยพี่จุ๋มนะให้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันไม่อยากจะอยู่ๆแล้วมานั่งพูดอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่รู้อีกฝั่งฟังหรือไม่ฟังอ่ะอย่างที่สองนะลูกเมื่อกี้พี่จุ๋มบอกว่าให้เราเอาสตอรี่ของตัวเองมาแล้วถูกไหมเวลาเราจะเล่าเรื่องอะค่ะสตอรี่แต่ละอย่างอะค่ะอย่าลืมเล่าแบบมีโครงสร้างลูกให้ใส่โครงสร้างของสตอรี่เราด้วยค่ะทำไมเราต้องใส่โครงสร้างการที่เรามีโครงสร้างให้กับสตอรี่อ่ะมันคือการที่เราจะรู้ค่ะลูกว่าเราจะพูดอันไหนก่อนอันไหนหลังอันไหนจบนึกออกปะมันอาจจะมีโครงสร้างที่แบบแต่จริงๆอ่ะถ้าเรื่องโครงสร้างถ้าละเอียดเนี่ยจะต้องมีในอีบุ๊กเนาะใครที่มีอีบุ๊ก Airline Interview อ่ะเอาโครงสร้างที่พี่จุ๋มเขียนไว้ในอีบุ๊กได้เลยจะตัดให้มันสั้นกว่านั้นก็ได้จะทำให้มันปรับเขาเรียกอะไรอะปรับระยะของตัวอักษรหรือตัวคำหรือตัวประโยคอะไรต่างๆนานาค่ะใครที่เคยทำเล่าให้พี่จุ๋มฟังหน่อยนะว่ามันเวิร์กมันได้ผลหรือเปล่านะคะคนที่เคยใช้เฟรมเวิร์กในอีบุ๊กพี่จุ๋มเนาะไอตัวโครงสร้างแบบนั้นนะคะมันจะช่วยเรายังไงมันจะช่วยทำให้ประโยคแล้วก็การเล่าเรื่องของเราอะค่ะมันมีความชัดเจนแล้วก็ตรงประเด็นมันไม่ใช่เราเล่าแล้วเราไหลแล้วมันจะช่วยตอนที่ทำให้เราท่องสคริปต์แบบตรงไหนได้รู้ปะเราจะรู้เลยว่าเวลาเรามีโครงสร้างตอนต้นเราจะพูดอะไรตอนกลางเราจะพูดอะไรแล้วตอนจบเราจะพูดอะไรอะค่ะสมองเรามันจะจำได้ง่ายกว่ามันจะจำได้ง่ายกว่าตอนได้มันจะจำได้ง่ายกว่าที่เราไปจำเป็นแพทเทิร์นยาวตั้งแต่ต้นจนจบอะนึกออกไหมสมมุติว่าเราพยายามจำคำตอบอะค่ะโอ้ทุกตัวอักษรเลยนะเราพยายามจำทุกตัวอักษรเลยตั้งแต่ต้นไล่มามีกี่ตัวอักษรแล้วก็จำให้หมดเลยแล้วทีเนี้ยตอนเราท่องอะค่ะมันจะทำให้เราหลุดง่ายมากเพราะเราจะไม่รู้อะไรคือต้นกลางแล้วก็ตอนท้ายแต่ถ้าทุกคำตอบของเราอะค่ะมันมีโครงสร้างอยู่เราจะรู้ว่าโครงสร้างแบบโอเคถ้ากรรมการถามคำถามนี้ประโยคแรกที่เราจะพูดคืออะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้ประโยคแรกที่มันเป็นประโยคที่แบบเริ่มต้นของสตอรี่อะค่ะมันจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นโอเคไหมพอเราพูดประโยคนี้จบปุ๊บมันจะต้องต่อด้วยเรื่องของสตอรี่เรื่องไหนที่เราจะเล่านึกออกไหมลูกพอโครงสร้าง1ปุ๊บได้เราจะรู้อัตโนมัติเราก็จะจำเวลาเราจำอะค่ะเราก็จะจำได้แบบเป็นบล็อกเวลาจำเป็นบล็อกได้ทีละบล็อกสั้นๆนะคะมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะสมองเราอะมันจะเรียบเรียงได้แบบเราจะหลุดมันจะให้เราหลุดสคริปต์ยากนึกออกไหมมันจะมีความต่อเนื่องในคำตอบนั้นเก็ตไหมลูกเก็ตไหมพอจะเห็นภาพไหมลูกเวลาจะท่องจะจำอะค่ะให้แบ่งเซกชันตามโครงสร้างโอเคไหมแต่โครงสร้างอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเปิดตรงกลางแล้วก็จบนะโครงสร้างมันจะมีอะไรลูกในอีบุ๊กของพี่มันจะมีเรื่องของสตาร์เนาะสตาร์คนที่ใช้โครงสร้างกันเยอะๆถูกไหมแต่สตาร์เนี่ยบางครั้งมันไม่สามารถใช้ได้กับทุกคำถามพี่จุ๋มก็จะมีพวกแคทเห็นไหมพวกแบบคำถามอะไรที่มันง่ายๆก็จะมีโครงสร้างที่ใช้แคทที่ใช้ตัวอะไรวะมี prep เนาะใครที่มีอีบุ๊กของพี่อะจะเห็นเลยว่าแต่ละโครงสร้างอะค่ะมันมีที่มาที่ไปและเราก็เอาสตอรี่ของตัวเองเอาไปเสียบโอเคไหมลูกโอเคไหมไหนใครที่มีอีบุ๊กของพี่แล้วทำสคริปต์ออกมาแล้วใช้โครงสร้างบ้างใครที่มีอีบุ๊กของพี่แล้วใช้โครงสร้างในอีบุ๊กของพี่ไปเรียบร้อยแล้วบ้างใครเคยเอาไปลองทำบ้างถ้าใครเคยเดี๋ยวพิมพ์เลข8ให้พี่จุ๋มหน่อยใครเคยพิมพ์เลข8ให้พี่จุ๋มหน่อยใครยังไม่เคยหรือยังไม่มีอีบุ๊กนะคะพิมพ์0
ใครยังไม่เคยหรือยังไม่มีอีบุ๊กพิมพ์ศูนย์แต่ใครที่เคยลองเอาไปใช้ให้พิมพ์เลข 8วันนี้ถือว่าใครที่มีอีบุ๊กก็คือพี่เป็นมาทำไลฟ์ขยายการใช้อีบุ๊กนั้นให้นะคะแต่ใครที่ยังไม่มีพิมพ์เลข 0ให้พี่จุ๋มหรือยังไม่ได้ทำนะคะพิมพ์เลข 0โอ้ยังไม่มีเลยเหรอคะพวกเฟรมเวิร์กอะนะโอ้โหทุกคนถ้าอย่างนั้นต้องไปแล้วค่ะใครที่มีแต่ยังไม่ได้ทำต้องไปทำนะคะเอาโครงสร้างพี่จุ๋มมีทั้งหมด5โครงสร้าง5เฟรมเวิร์กให้เราไปใช้เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกให้เราไปใช้มันมีพี่จุ๋มเขียนไว้ละเอียดมากในอีบุ๊ก Airlines Interview ลูกในนั้นสอนแม้กระทั่งใช้ Chat GPT เนี่ยเวลา generate คำตอบแต่มันจะต้องเป็นคำตอบที่ specific ของเราเองนะคะอันนี้ไปสั่งซื้อได้เลยที่หน้าเว็บไซต์นะลูกนะพี่จุ๋มมีและทำแบบละเอียดมากๆละเอียดมากๆนะคะเอาโครงสร้างเอาเรื่องราวของเราเนี่ยแหละค่ะเอาไปปรับเข้าไปในโครงสร้างนั้นและการมีโครงสร้างเนี่ยจะทำให้ตอนที่เราท่องอะลูกเรามั่นใจด้วยว่าคำตอบเนี้ย1จะเป็นคำตอบที่ดีคำตอบที่ดีนะที่ดีได้ยังไงเพราะ1มันคือเรื่องของเรา2มันคือโครงสร้างที่ชัดเจนโครงสร้างที่ชัดเจนอยากเห็นตัวอย่างไหมเดี๋ยวพี่จุ๋มจะให้ดูตัวอย่างก็ได้เดี๋ยวพี่จุ๋มให้ดูตัวอย่างนะคะจริงๆพี่จุ๋มมีอยู่5เฟรมเวิร์กแต่เดี๋ยววันนี้พี่จุ๋มโชว์ให้1ตัวอย่างในเฟรมเวิร์กนั้นเนาะโอเคไหมใครอยากดูตัวอย่างให้พิมพ์เลข 5ให้พี่จุ๋มค่ะเดี๋ยวพี่จุ๋มจะให้ดูตัวอย่างสัก1เฟรมเวิร์กหนูจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นลักษณะไหนใครอยากดูใครอยากเห็นพิมพ์เลข 5ให้พี่จุ๋มหน่อยลูกเดี๋ยวพี่จุ๋มหาก่อนอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะลูกนะการที่คำตอบเรามีโครงสร้างนะคะมันจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จุ๋มหาก่อนลูกโอเคนี่ไม่ได้เตรียมสดน้องๆน่ารักโอเคแถมให้แป๊บนึง e-book third edition เป็น e-book เป็นแก้ไขครั้งที่3นะอันนี้มีในหน้าเว็บไซต์นะคะเราพี่จุ๋มมีทำนะขายน้องไปสั่งซื้อได้เลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จุ๋มจะให้ดูตัวอย่างในหนึ่งเฟรมเวิร์กทุกคนรู้สตาร์ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่จุ๋มให้ตัวอย่างเป็นเอาแบบเอาอะไรดีเอา prep ไหมเอาแนว prep เฟรมเวิร์กเรียกว่า prep หรือ cat ดีวะเอา cat ดีกว่า cat มันง่ายสุด cat method ง่ายที่สุดเฟรมเวิร์กมีอยู่3ตัวเราเอาไว้ใช้ในการตอบคำถามที่มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ fact นะยกตัวอย่างให้แป๊บหนึ่งนะลูกโอ้ยไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะลูกเวลาคำตอบที่มีเฟรมเวิร์กกับไม่มีเฟรมเวิร์กนะคะสมมุติกรรมการถามว่า what do you know about our airline โอเคไหมแต่ใครที่มีอีบุ๊กเปิดอีบุ๊กได้เลยนะคะ cat method เรียนไปพร้อมกัน what do you know about our airline ถูกไหมกรรมการถามว่าคุณรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับสายการบินของเราเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โอเคเราเอาสตอรี่ตัวเองไปใส่ไม่ได้ถูกไหมแต่มันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปค่ะเวลาเราจะตอบสมมุติว่าคำตอบทั่วไปธรรมดาเราก็จะตอบอะไรกันบ้างลูกสายการบินของคุณเป็นสายการบินระดับ5ดาวนะคะมี full service สมมติว่า Qatar Airways ถามอย่างเงี้ยมี full service มี destination 170 destination ถูกไหมแล้วก็มีหับที่แบบว่าแบบบินไปแบบทั่วโลกเลยแล้วก็ล่าสุดเพิ่งได้รับรางวัล the best airline of the year
ปีนี้ปีล่าสุดอันนี้พี่จุ๋มยกตัวอย่างของ Qatar Airways เนาะสมมุติว่าเขาถามแบบเนี้ยอันเนี้ยคือแฟกต์ถูกไหมถ้าตอบแบบทั่วไปจะตอบแบบเมื่อกี้ที่พี่จุ๋มยกตัวอย่างนะคะแต่ถ้าตอบแบบมีเฟรมเวิร์กและเฟรมเวิร์กที่พี่จุ๋มใช้จะเป็น CAT framework ที่ตัว K มันจะย่อมาจาก know คือ know your information เดี๋ยวพี่จุ๋มจะให้ตัวอย่างด้วยนะลูกนะอย่างที่สองคือตัว A เนี่ยย่อมาจากคำว่า apply หรือว่า explain how this fact is relevant or important โอเคไหมเราจะเริ่มที่ตัว K คือ know ก่อนค่ะเราจะต้องบอกก่อนว่าเรารู้อะไรอย่างที่สองถัดมาค่ะ framework ของตัว A ก็คือ apply ค่ะหรือว่าให้ explain ค่ะให้บอกว่าไอ้ fact ที่เรารู้อะค่ะมันมีความเชื่อมโยงมีความหมายยังไงมีความสำคัญยังไงและตัว T ค่ะตัว T สุดท้ายมันคือ tell ก็คืออาจจะแบบ share brief insight หรือแชร์พวกแบบ story หรือแชร์เหตุผลแชร์อะไรก็ได้ค่ะที่เป็นเรื่องส่วนตัวเข้าไปด้วยโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าการมีเฟรมเวิร์คของเราคำถามเดียวกันนะลูกนะคำถามเดียวกันคือ what do you know about our airline ถ้าเราตอบแบบแฟกต์อย่างเดียวเลยตอบไปเลยเธอมี CEO คนนี้ฉันมีข้อมูลเยอะมาก history เธอเป็นแบบนี้เธอมี destination เท่านี้นะคะจบอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะแบบไม่มีโครงสร้างให้ตอบไปเลยอย่างที่สองแบบมีโครงสร้างมันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ Your airline is one of the leading carrier in the region known for its excellent service and safety standards เห็นไหมเราเอาแฟกต์ข้อแรกขึ้นมาเป็นตัวตั้งตัว K ไง K ที่ย่อมาจาก No อันนี้พี่จุ๋มเขียนหมดเลยนะในหนังสืออันนี้อยู่ในหนังสือ e-book Airline Interview ของพี่จุ๋มที่พี่นั่งก้มหน้าอยู่พี่ดูตรงนี้โอเคไหมพอเราบอกก่อนว่าถ้ากาตาร์แอร์เวย์ถามว่าทำไมเธอรู้อะไรเกี่ยวกับสายการบินฉันบ้างเราก็บอกเลยว่า Your airline is one of the leading carriers in the region known for its excellent service and safety standards เราเอาแฟกต์ข้อที่1ขึ้นมาชูว่าเธอเป็น best เป็น leading company ถูกไหมเอาแค่แฟกต์แค่อันเดียวมาโชว์นะจากที่2ค่ะเราก็จะตอบโครงสร้างถัดไปคือตัว A ที่ย่อมาจาก apply this reputation makes it a desirable workplace for professionals in the aviation industry เห็นไหม this reputation makes it a desirable workplace for professionals in the aviation industry จะปรับเอาคำพูดที่ง่ายกว่านี้ไปใส่ก็ได้แต่ point ของมันก็คือตอนแรกสุดให้เราพูดแฟกต์ถูกไหมคะว่าสายการบินนี้มันเป็นยังไงหลังจากนั้นให้เราใส่เข้าไปว่ามันก็เลยทำให้สายการบินของเธอเนี่ยมีคนอยากสมัครเยอะแยะมากเลยสังเกตดูนะคำตอบเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะทั้งที่คำถามอันเดียวกันนะคะและอย่างที่3ค่ะโครงสร้างตัว T ให้เรามาใส่ share brief insight หรือเป็นสถิติหรือเป็นข้อมูลเป็นอะไรส่วนตัวก็ได้ค่ะที่เรารู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสายการบินนี้เราก็ใส่เข้าไปค่ะตัวอย่าง In fact your airline was awarded best cabin crew service last year which reflects its commitment to excellence something I admire and want to be a part of เห็นไหมมันต่างกันเลยนะจากตอนแรกถ้าสรุปง่ายๆถ้าให้น้องๆเห็นภาพตอนแรกที่ตอบแบบไม่มีโครงสร้างเธอรู้อะไรเกี่ยวกับสายการบินเราบ้าง1ฉันรู้ว่าเธอมี destination อะไรบ้างฉันรู้ว่าเธอได้รับรางวัลนี้ของปีนี้ฉันรู้ว่าเธอมี CEO ชื่อนี้ฉันรู้ว่าเธอ professional หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าแบบมีโครงสร้าง1ฉันรู้ว่าเธอสายการบินของเธอเป็น leading carrier เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำใน aviation industry ซึ่ง
มันก็เลยทำให้คนเนี่ยฉันรู้ว่าคนเนี่ยอยากทำงานกับเธอเยอะมากๆเพราะความ professional และล่าสุดที่ฉันรู้มาปีนี้เธอก็ได้รับ the best airline นี่เป็น best cabin crew สมมติว่าพี่เอามาปรับให้กับปัจจุบันให้กับข้อมูลปัจจุบันแล้วล่าสุดฉันก็เพิ่งได้ยินมาเลยว่าปีนี้ยูก็เพิ่งได้รางวัลที่1ไปเพราะฉะนั้นแปลว่ายูเนี่ยเมนเทนมาตรฐานได้ดีมากๆซึ่งมันเลยเป็นเหตุผลที่ฉันเนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสายการบินเธอเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมลูกใครเห็นความแตกต่างระหว่าง2อันนี้ให้พิมพ์เลข2ใครเห็นความแตกต่างให้พิมพ์เลข2ให้พิมพ์เลข2ให้พี่จุ๋มหน่อยเห็นไหมลูกเห็นไหมว่าคำตอบปกติกับคำตอบที่มีโครงสร้างและพี่จุ๋มถามต่อเลยถามต่ออีกเราชอบคำตอบที่เท่าไหร่ถ้าเราเป็นกรรมการแล้วเราฟังอยู่เราชอบแคนดิเดตที่มาพูดกับเราชอบคนไหนกด1ชอบคำตอบ1ท้องร้องขอโทษกด2ชอบคำตอบ2อันนี้เราเคลียร์2กับเห็นตามพี่จุ๋มแล้วนะเราเคลียร์เลข2ไปก่อนนะรอบนี้ให้น้องๆเลือกนะคะเลือกว่าชอบคำตอบแบบไหนแบบ1แบบตอบไปเลยตอบแฟกต์จริงๆเขาถามว่าเธอรู้อะไรเกี่ยวกับแอร์ไลน์เราบ้างเราก็แฟกต์ไปเลยตอบแบบเป็นข้อมูลไปเลยไม่ได้มีโครงสร้างนะคะแบบที่2ใช้โครงสร้างเข้ามาช่วยฉันรู้ว่าแฟกต์เป็นแบบนี้และฉันก็รู้มาอีกว่าสิ่งนี้มันทำให้คนสนใจในอันนี้ของเธอมีความเป็น professional และล่าสุดฉันก็รู้ว่าเธอได้ the best airline of the year ด้วย congratulations it means you maintain your commitment really good and that's why I want to be a part of your airline แบบไหนลูกน้องคิตตี้บอก2อีกรอบใคร2รอบที่2ก็พิมพ์2ถ้าไม่อยากให้พี่จุ๋มไอเนี้ยนะถ้าไม่อยากให้พี่จุ๋มสับสนก็พิมพ์แบบ2แต่ถ้าใครชอบแบบ1ก็พิมพ์1เนี่ยความแตกต่างของคำตอบเฉยๆกับคำตอบที่มีโครงสร้างลูกอันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยเนาะเนี่ยพี่จุ๋มให้เห็นตัวอย่างเลือกให้พี่จุ๋มหน่อยใครเลือกแบบที่1พิมพ์1ใครเลือกแบบที่2ชอบเป็นกรรมการแล้วรู้สึกว่าคนนี้ตอบดีว่ะฉันชอบคำตอบของคนนี้ให้กดเบอร์2 1กับ2เลือกได้เลยค่ะไม่ผิดนะลูกนะวันนี้เรียนลึกมากเรียนกันลึกมากด้วยความตั้งใจน้องอีฟ2เห็นไหมลูกน้องป๊อป2นี่แหละค่ะลูกนี่แหละลูกนี่แหละค่ะตัวอย่างที่เห็นไหมเห็นชัดๆเราเห็นได้ชัดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นโครงสร้างที่พี่จุ๋มพูดถึงอะค่ะมันไม่ใช่แค่บทเกริ่นนำเนื้อหาบทสรุปอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะลูกเราเรียกกันว่าโครงสร้างเพื่อที่จะใช้เขาเรียกว่าเพื่อที่จะใช้ในการตอบโจทย์กับแอร์ไลน์มากที่สุดแต่ถ้าใครอยากรู้โครงสร้างแบบนี้เพิ่มเติมนะก็อีกทีหนึ่งนะคะพี่จุ๋มมีในอีบุ๊กเนาะ Airline Interview นะคะมี CAT มี PREP มี STAR เนาะ STAR ที่ค่อนข้างจะfamous มากๆนะคะแล้วก็มี SOAR แล้วก็มีอะไรพี่จุ๋มมี5 framework เลยอะที่เราสามารถเอาไปเลือกใช้กับตัวคำถามค่ะลูกทำไมพี่จุ๋มถึงไม่ได้คนอื่นเขาสอนแค่สตาร์นะพี่จุ๋มแต่พี่จุ๋มไปดูแล้วไอโครงสร้างของสตาร์ที่เอามาตอบอะค่ะมันตอบได้แค่คำถามประเภทexperience base อะพวกแบบที่เราต้องเล่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดกรรมการถามเราเรื่องคำถามทั่วไปอย่างเช่น why do you want to be a cabin crew อย่างเงี้ยมันควรที่จะมีโครงสร้างนะทุกคนอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคำถาม why do you want to be a cabin crew อะ
ในในอีบุ๊กพี่จุ๋มก็จะสอนให้ใช้โครงสร้างของ drive ในการต่อมี drive อีกอันหนึ่งค่ะอันที่5คือ drive มี cat มี prep มี star มี sower แล้วก็มี drive 5 framework เนี้ยใช้ตอบคำถามคนละกลุ่มคนละลักษณะเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้แบบละเอียดจริงๆต้องที่อีบุ๊กโอเคไหมลูกแต่ใครอยากเรียนเป็นคอร์สเลยรอนิดนึงตอนนี้กำลังอัดคอร์ส Airline Interview นะคะ Interview Mastery เดี๋ยวจะสอนเรื่องพวกนี้ด้วยแบบละเอียดมากๆละเอียดในทุกเฟรมเวิร์กเนาะอ่ะทุกคนเก็ตนะเก็ตเรื่องของโครงสร้างนะคะอ่ะเราไปต่อเนาะลูกเนาะใครเก็ตแล้วไปต่อพิมพ์ต่อให้พี่จุ๋มค่ะพิมพ์ต่อให้พี่จุ๋มวันนี้เตรียมมาให้ประมาณ5อันแต่อาจจะแชร์ได้ประมาณ3อันแต่พวกเราก็ได้อะไรไปเยอะมากแล้วแหละเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่จุ๋มจะจับรวบ3กับ4เข้ามาด้วยกันเลยต่อเนาะต่อนะเก็ตแล้วต่อโอเคค่ะไปต่อกันเลยเทคนิคอย่างถัดไปค่ะจะเล่ายังไงจะท่องสคริปต์ยังไงให้เหมือนแบบไม่ท่องนะคะเทคนิคที่3ก็คือให้เราค่ะลูกใส่อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกร่วมในคำตอบนั้นด้วยค่ะใส่อารมณ์ยังไงเวลาเราพูดเวลาเราเล่าอะลูกเวลาเราได้สคริปต์มาแล้วอะค่ะแล้วเราจะเอามาท่องแล้วเนี่ยโอเคอย่างครั้งแรกเลยเนี่ยเราอาจจะต้องจำ wording ให้ได้หมดก่อนถูกไหมให้จำ wording ให้ได้ก่อนทั้งหมดถูกไหมคะหลังจากจำ wording ให้ได้ทั้งหมดนะคะเราถึงจะมาฝึกใส่อารมณ์ในการเล่าเรื่องแล้วการใส่อารมณ์ใส่ยังไงล่ะคะใส่ทางสีหน้าท่าทางในการเล่าโอเคไหมลูกใส่ทางโทนเสียงอาจจะแทนที่จะท่องแบบท่องแบบเนิบมาแบบเนี้ยอาจจะใส่แบบพูดเสียงสูงบ้างเสียงต่ำบ้างเวลาพูดเห็นไหมลูกเวลาพูดยิ้มด้วยหรือทำหน้าตาเห็นไหม facial expression ในการพูดการใช้มือประกอบก็ช่วยดึงความรู้สึกเข้ามาใส่คำตอบของเราได้นึกออกไหมลูกอันนี้จะเป็นวิธีการฝึกเราเรียกกันว่าฝึกใส่อารมณ์ค่ะใส่ความรู้สึกเวลาเราเล่าเรื่องอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราไปเจอเหตุการณ์เมื่อกี้ที่เราเล่าว่าเราจะต้องไปช่วยแม่ตกบันไดแล้วเราต้องไปช่วยปฐมพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปด้วยก็ได้ค่ะว่า at that time I was so scared that my mom got hurt really bad but I was remaining calm and trying to take my mom to the hospital อย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกความรู้สึกเราเข้าไปด้วย I was scared at the time เห็นไหมหรือถ้าไม่ใส่คำพูดพวกนี้ลงไปในสคริปต์คำตอบก็ใส่สีหน้าท่าทาง I was so scared เห็นไหมมันก็จะช่วยให้คนฟังรู้สึก connect กับเราได้อย่างทุกวันนี้พี่จุ๋มมาสอนพวกเราอยู่กับพี่จุ๋มตั้งแต่ต้นไลฟ์มาจนถึงทุกวันนี้มาจนถึงตอนเนี้ยเพราะอะไรลูกเพราะเดี๋ยวพี่แบบพี่พุ่งเดี๋ยวพี่ลงเดี๋ยวพี่พุ่งขึ้นเดี๋ยวพี่ลงมันรู้สึกแบบมันรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้นั่งฟังแล้วกูจะหลับอย่างเงี้ยเข้าใจไหมพอจะเห็นภาพออกไหมลูกเนี่ยทำไมพี่จุ๋มถึงบางครั้งก็แบบลูกเบาๆเย็นๆทุกคนหรือบางครั้งพี่ก็แบบใครเห็นด้วยกับพี่จุ๋มพิมพ์มาค่ะเห็นไหมเนี่ยค่ะการใส่พวกโทนเสียงเข้าไปนะคะแต่อย่าใส่โทนเสียงให้มันเป็นแพทเทิร์นนะคือพยายามอย่าให้แต่ละคำตอบมันมีแพทเทิร์นนะไม่ใช่ว่า I think I want to be a cabin crew แล้วมันจะมีแบบบางคนก็คิดว่าต้องเป็นเสียงสูงต่ำแต่ทีเนี้ยจะชอบมักพูดเสียงต่ำลักษณะต้นแล้วก็ไปขึ้นเสียงสูงตอนท้ายแล้วก็พอจะเริ่มต้นก็เขียนเสียงต่ำแล้วก็พอตอนท้ายก็เสียงสูงแต่ไม่ใช่ลูกเวลาโทนเสียงอย่าให้มันมีแพทเทิร์นแบบนี้ให้ใส่เสียงตามอารมณ์ในการเล่า
พอเวลาพี่จุ๋มปรี๊ดอย่างถ้าพี่ปรี๊ดเห็นไหมพี่ก็จะเสียงสูงจะใช้เสียงสูงในการสอนเวลาพี่ตื่นเต้นมากๆอย่างเงี้ยแต่เวลาพี่แบบโอเคทุกคนเราต้องแบบรีแลกซ์นะเราต้องคามดาวก่อนเดี๋ยวพี่คามตัวเองดาวก่อนเสียงพี่มันก็จะต่ำลงตามเพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีแพทเทิร์นลูกพอมันไม่มีแพทเทิร์นของการทำเสียงต่ำเสียงสูงมันก็เลยไม่ได้ดูเหมือนท่องแต่ทั้งที่ในหัวกูคิดสคริปต์เต็มไปหมดเลยในหัวกูมีแต่สคริปต์แต่ฝึกที่บ้านมาแล้วคือตรงนี้กูใส่สูงตรงนี้กูใส่ต่ำตรงนี้จะพูดใส่อารมณ์แบบอันนี้หน่อยเขาเรียกอะไรนะจะใส่อารมณ์แบบตกใจนิดๆอย่างเงี้ยอันนี้อยากจะเวลาพูดอะอยากจะใส่สีหน้าแบบกลัวหน่อยๆอย่างเงี้ยไอการที่เรามีแบบนี้ลูกมันทำให้กรรมการเห็นถึงความแตกต่างแล้วมันก็อีกทีนึงแหละบวกกับเห็นว่าเราเป็นมนุษย์แสดงสีหน้าโอเคไหมเพราะฉะนั้นมันแตกต่างอยู่แล้วกับที่เราท่องพยายามท่องให้มันถูกเป๊ะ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 ถูกทุก wording เลยแต่โทนเดียวกันเลยตั้งแต่ต้นจนจบหรือใส่เสียงสูงต่ำเป็นแบบเป็นแพทเทิร์นเดียวกันจนกรรมการเดาได้อะว่าเดี๋ยวแกก็ต้องมาพูดเหมือนเดิมมันก็จะน่าเบื่อเขาก็จะไม่อยากไปต่อเก็ตยังลูกใครเก็ตพิมพ์จีใครเก็ตจุดนี้พิมพ์จีเนี่ยลูกเวลาเราทำงานทำอะไรเขาเรียกอะไรนะเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะลูกพี่จุ๋มเข้าใจว่าบางครั้งอะความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนฝืนอะถ้าเรายังไม่เคยฝึกลูกยังไงมันก็จะฝืนมันจะผิดธรรมชาติตอนแรกแต่ถ้าหนูฝึกไปเรื่อยๆอะค่ะเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆลูกโอเคไหมเก็ตกันนะน้องอีฟกรีนเก็ตน้องคิตตี้เก็ตนะคะลูกน้องรัตดาหรือเปล่าคะลูกเก็ตนะลูกนะน้องป๊อปเก็ตนะคะน้องพามเก็ตโอเคนะลูกนะทีนี้พอจะเห็นภาพยังพอจะเห็นภาพตัวเองหรือยังทีเนี้ยการที่เราจะฝึกตอบคำถามทีนี้ต่อไปในอนาคตพอจะเห็นแนวทางของเราบ้างหรือยังคะลูกไหนใครพอจะเห็นเอาอีกหนึ่งเพราะว่าเอาอีกหนึ่งเอาให้มันจบไปเลยแล้วกันเนาะเพราะเมื่อกี้พี่จุ๋มรวบเบอร์3กับเบอร์4แล้วมันมีเวลาเหลือเอาเทคนิคที่5ไปด้วยเลยเนาะลูกเนาะเอาไหมใครเอาพิมพ์เอาตอนแรกพี่จุ๋มคิดว่าเราจะใช้เวลาเยอะแต่เดี๋ยวพี่จุ๋มจะพยายามพูดให้จบไลฟ์ตอนเที่ยง30ตอนเที่ยงครึ่งใครเอารีบพิมพ์เอามาลูกจะได้เคลียร์ให้5เทคนิคตอนแรกนึกว่าจะไม่ทันเอาไหมอีก1เทคนิคสุดท้ายก่อนที่จะจบไลฟ์เอาไหมลูกโอเคแหมพวกเธอไม่มีปฏิเสธกันเลยนะรักทำอย่างนี้เขารักยังไงล่ะรักมินิฮาร์ทนี่ฉันต้องไปฝึกทำมินิฮาร์ทเห็นไหมแต่ก่อนไม่เคยทำเลยไม่เคยเห็นตัวเองทำแล้วรู้สึกว่าคนทำมินิฮาร์ทตลกอ่ะแล้วก็ต้องไปฝึกรักพวกเธอเธอไม่เคยปฏิเสธอะไรถึงฉันเลยฉันรักเธอมากน่ารักมากเอามาแกเอาฉันก็ไปต่อให้เทคนิคข้อสุดท้ายของวันนี้พูดยังไงก็ได้หรือจะท่องสคริปต์ยังไงก็ได้ค่ะทำให้มันเหมือนกับเป็นการเล่าเรื่องค่ะโอเคไหมอย่าให้มันเป็นแค่การถามตอบแต่ทำให้มันเป็นการเล่าเรื่องหรือเป็นการถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า have conversation ก็ได้หรือว่า tell a story คือการพูดคุยสนทนาการโต้ตอบและการเล่าเรื่องเนี่ยค่ะจะเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยที่จะทำให้คนอีกฝั่งหนึ่งเขาตั้งใจและอยากฟังเรา
มันมีความน่าสนใจโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราทำถูกมาตั้งแต่ต้นคือเอาเรื่องราวของตัวเองมายืนเป็นที่หนึ่งเพื่อที่จะไปใส่ในสคริปต์ของคำตอบมันจะตอบโจทย์ข้อที่5เองโดยอัตโนมัติแค่เรียบเรียงให้มันเป็นลักษณะของการเล่าเรื่องเหมือนเราเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังอะเฮ้ยแกเนี่ยวันนั้นนะฉันไปดูหนังเรื่องนี้มาเนี่ยเวลาเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังนี่คือแบบโอ้โหไม่มีใครจะมาหุบปากแกได้อะจริงไม่จริงจริงไม่จริงเวลาเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟังเนี่ยเรื่องชาวบ้านงานของเราไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยเขาเรียกอะไรนะควบคุมตัวเองไม่ได้เล่าชำเล่าชำไปอยู่ต่อหน้ากรรมการค่ะคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ให้ไปเล่าเรื่องให้กรรมการฟังความแตกต่างคือไม่ได้ไปเล่าเรื่องชาวบ้านแค่นั้นแหละแค่เล่าเรื่องตัวเองบอกเลยเนี่ยเธอรู้ไหมสมัยนั้นนะสมัยฉันเรียนนะเนี่ยฉันเจอสถานการณ์แบบนี้แบบนี้เธอรู้ไหมฉันน่ะรู้สึกแบบนี้แบบนี้ฉันน่ะจะ give up อยู่แล้วนะฉันจะ give up อะไรนะcabin crew career อยู่แล้วนะแต่ว่ามัน dream มันก็คือ dream ความฝันมันก็คือความฝันยังไงฉันก็ยึดมั่นเพราะว่าฉันอยากที่ฉันเห็นตัวเองที่แบบใส่ชุดสวยฉันอยากไปบินอยากไปเที่ยวรอบโลกฉันอยากจะให้บริการฉันอยากจะทำให้คนแบบมีความสุขใส่เข้าไปเนี่ย why do you want to be a cabin crew ไปเอาสตอรี่อะไรมาเล่าใส่เนี่ยคือความใส่เข้าใจยังความใส่อารมณ์ทำสคริปต์ออกมาให้เรียบร้อยแล้วใส่อารมณ์พอไปถึงหน้างานไปเล่าเอาเรื่องของเราไปเล่าโอเคไหมเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเราทำตั้งแต่ข้อ1 out story ยืนพื้นข้อ2การใส่เฟรมเวิร์กการใส่เฟรมเวิร์กจะช่วยให้เราเล่าเรื่องได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันเป็นระเบียบมันเป็นแบบครบ1 2 3 4 5หลังจากทำมีโครงสร้างให้กับคำตอบของตัวเองเสร็จใช่ไหมคะฝึกท่องสคริปต์แบบฝึก wording ให้ได้ฝึก wording ให้ได้ครบทั้งหมดปุ๊บใส่อารมณ์ความรู้สึกทางสีหน้าท่าทางโทนเสียงเนี่ยคิ้วเคิร์ฟอะไรพวกเนี้ยใส่เข้าไปค่ะโอเคไหมยิ้มฮะ really อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นนะเดี๋ยวถ้าเวอร์จริงๆถ้าเวอร์จริงๆมันก็จะกลายเป็นแบบเราพยายามมากเกินไปแบบนั้นก็ไม่ดีเอาที่ตัวเองรู้สึกจริงๆพอประมาณให้สีหน้าแววตาโทนเสียงมันมาจากความรู้สึกจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นในสตอรี่นั้นมันจะมีเรื่องของความรู้สึกมันมีเรื่องของเรื่องราวเอาความรู้สึกตรงนั้นออกมาตอนที่เราท่องสคริปต์นะคะใส่เสร็จแล้วปุ๊บพอเวลาไปอยู่ต่อหน้ากรรมการพูดฟีลเหมือนวันนี้ฉันมาเล่าเรื่องป้าข้างบ้านให้กรรมการฟังจบสมบูรณ์เก็ตไหมใครเก็ตนะคะตั้งแต่ต้นจนจบเลยโหวันนี้เก่งมากเลยใครที่อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบมานะวันนี้นะใครเก็ตทั้งหมดเลยเอาพิมพ์เลขอะไรดีวันนี้เอาพิมพ์เลข4บ้างเลข4วันนี้ยังไม่ได้พิมพ์เลข4ใครเก็ตตั้งแต่ต้นจนจบพิมพ์เลข4น้องเค้กถามว่าพี่จุ๋มคะกาตาถ้าไม่เก่งภาษาเราท่องคำตอบไป3ได้ไหมคะน้องเค้กไปเริ่มดูรีลันกลับไปดูรีลันไลฟ์นี้นะคะท่องได้ค่ะแต่มันต้องมีเทคนิคในการท่องโอเคไหมลูกท่องได้แต่มันมีเทคนิคในการท่องซึ่งพี่จุ๋มสอนเทคนิคนี้ลึกมากตั้งแต่ต้นไลฟ์ลูกน้องเค้กมาทีหลังไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูรีลันนะลูกนะที่บ้านแดงเดี๋ยวพี่จุ๋มจะเอาไลฟ์นี้นะคะไปจะประมาณ1 ทุ่มเนาะประมาณ1 ทุ่มเดี๋ยวจะเอา1 ทุ่มของวันนี้แหละเนาะไปรอได้เลยนะคะเนาะนะเค้กน้องเค้กค่ะได้แต่ต้องท่องให้เหมือนไม่ท่องซึ่งเทคนิควันนี้พี่สอนทั้งหมดแล้วในไลฟ์ใครเก็ตทั้งหมดนะคะวันนี้กด4มาเลยกด4มาเลย
และใครเห็นภาพน้องพีโอนี่นะคะบอกเห็นภาพมากค่ะใช่ค่ะเยี่ยมมากนะลูกนะน้องคิตตี้4น้องพาม4นะคะลูกน้องอีฟกรีน4นะคะน้องป๊อป4โอเคน้องพีโอนี่4นะคะน้องซิร่าบอกถ้าพูดได้แค่ grammar ไปเป๊ะเป็นอะไรไหมคะถ้าเราพูดได้แต่ grammar ไม่เป๊ะถูกไหมลูกถ้าเราพูดได้แต่ grammar ไม่เป๊ะเป็นอะไรไหมคะน้องซีร่า grammar ไม่เป๊ะยังไม่ซีเรียสแต่ต้องมีโครงสร้างนะคะลูกโอเคไหมน้องซีร่าโครงสร้างสำคัญที่พี่จุ๋มบอกอะไม่เป๊ะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพูดแล้วปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ได้เป็นโอเคไหมลูกแต่ถ้าเรามีคำตอบมีสตอรี่เส้นเรื่องที่มันชัดเจนและเอามาใส่ในโครงสร้างในเฟรมเวิร์กแกรมมานิดๆหน่อยๆในระหว่างทางอะค่ะที่เราอาจจะใช้บางครั้งพี่จุ๋มก็เป็นคนไม่เป๊ะแกรมมาบางครั้งอาจจะแบบจริงๆต้องการพูดอดีตแต่เราก็เผลอใช้เวิร์บพูดเวิร์บปัจจุบันอย่างเงี้ยไอ้แบบเนี้ยนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรลูกตราบใดที่ตัวเส้นเรื่องตัวคำศัพท์หรือตัวรูปแบบประโยคอะค่ะมันยังอยู่ในกรอบของเนื้อเรื่องที่เราต้องการจะเล่าที่เราต้องการจะสื่อแบบนี้ไม่เป๊ะ grammar ไม่เป๊ะได้ค่ะลูกโอเคไหมน้องซีราใครนะคะถ้าเก็ตในเรื่องของเนี่ยภาษา grammar เป๊ะไม่เป๊ะจะยังไงนะคะใครเก็ตเรื่องนี้พิมพ์เอาเลข7มาให้พี่จุ๋มหน่อยพิมพ์เลข7มาให้พี่จุ๋มหน่อย grammar ไม่เป๊ะได้ค่ะลูกแต่โครงสร้างหรือการเส้นเรื่องเนี่ยเราต้องแม่นในเรื่องของเรื่องที่จะเล่าแล้วตัวโครงสร้างประโยคต่างๆนะคะแต่อะไรที่มันผิดนิดผิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะพูด verb ผิดไม่เป็นไรลืม verb ผิดก็ไม่เป็นไรออกเสียงผิดนิดหน่อยก็ยังไม่เป็นไรนะคะน้องดองซาออริหรือเปล่าคะลูกบอกว่าเขียนไม่เก่งเลยค่ะพี่จุ๋มฝึกค่ะลูกแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตอนเบื้องต้นเนี่ยเราจะยังไม่ใช้การเขียนแต่ว่าการเขียนเนี่ยมันจะช่วยให้เราจริงๆการเขียนจะช่วยเรื่อง grammar เป๊ะมากนะคะแล้วก็การเขียนจะจำเป็นตอนที่เราเป็น supervisor ค่ะมากๆถ้าเราคิดจะทำงานนี้ในระยะยาวอะเรียนการเขียนไว้ก็ได้การเขียนก็สำคัญพี่จุ๋มก็แล้วมันก็ช่วยทำให้ภาษาอังกฤษเราดีขึ้นจริงๆแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะโฟกัสค่ะมันคือการฟังให้ออกแล้วก็พูดให้คล่องนะคะพูดให้คล่องสื่อสารให้มีโครงสร้างเพราะว่าตัวโครงสร้างมันจะช่วยให้กรรมการเห็นว่าเรามีความคิดที่แบบเป็นระบบอะเป็นระบบระเบียบซึ่งตรงเนี้ยค่ะมันจะเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับอาชีพลูกเรือค่ะลูกเนี่ยแหละสิ่งที่พี่จุ๋มสอนเนี่ยมันสำคัญกับอาชีพทั้งหมดเลยที่ทำไมต้องให้ใส่ความรู้สึกเข้าไปเพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำงานกับคนเราต้องมีความเชื่อมต่อทางอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกกับคนด้วยแล้วเราก็จะต้องสื่อให้กรรมการเห็นตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่วันที่เขาสัมภาษณ์เราโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นในทุกอย่างนะคะมันจะต้องเป็นแบบเป็นรวมเนาะแล้วถ้าเรามีเวลาว่างค่ะจากการฟังจากการพูดจากการคิดหรือก็การคอมมิวนิเคชการสื่อสารที่แบบมีโครงสร้างได้แล้วอะค่ะเราค่อยไปฝึกการเขียนจะช่วยเสริมให้การพูดของเราแข็งขึ้นให้การคิดจริงๆการเขียนเนี่ยช่วยเรื่องของการคิดมากๆเพราะพี่จุ๋มเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับว่าการเขียนทำให้พี่ improve เรื่องของการใช้ได้มากขึ้นเพราะเวลาเราเขียนเราเห็นไงลูกพอเราเห็นปุ๊บเดี๋ยวรอบหน้าเราจะพูดแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการเขียนเราก็ฝึกตอนเขียนสคริปต์เองก็ได้ลูกเนี่ยทุกวันนี้พี่จุ๋มก็เขียน journal ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยลูกอันนี้ใครนะอยากไปฝึกนะมันโคตรดีเลยทุกคนน้องเค้กควรเตรียมท่องไปหลายคำมากไหมคะน้องเค้กต้องไปดูตั้งเทคนิคตั้งแต่แรกเลยค่ะลูกมันจะไม่ใช่ในสิ่งที่หนูคิดเลย
โอเคไหมคะลูกมันจะไม่ใช่เรื่องของการท่องหลายคำถามอะไรเลยลูกมันอยู่ที่ว่าหนูเลือกสตอรี่ไหนไปเล่าให้กับกรรมการในคำถามไหนและคำว่าหลายคำถามมากไหมคะเนี่ยอันเนี้ยพี่จุ๋มบอกได้ว่าจริงๆแล้วยิ่งมากยิ่งดีค่ะยิ่งมากเนี่ยไม่ใช่ว่ามากในลักษณะของจำนวนคำถามนะลูกอ่ะโอเคน้องเค้กไหนๆน้องเค้กถามคำถามอันนี้มาแล้วทุกคนอ่ะพี่จุ๋มให้ทริคอีกอย่างหนึ่งนะเวลาเราจะเตรียมสคริปต์ไปตอบคำถามกรรมการนะเราจะเตรียมแบบมากไหมจำนวนกี่คำถามเนี่ยพี่จุ๋มไม่อยากให้เราโฟกัสที่จำนวนเยอะไว้ก่อนแต่อยากให้เราโฟกัสคำถามที่มันเป็นกรุ๊ปคล้ายๆกันนะถ้าคำถามไหนที่มันจะสามารถใช้สตอรี่เรื่องเดียวกันเล่าได้อะเราก็แค่เตรียมสคริปต์เดียวแต่กรุ๊ปคำถามไว้อันนี้คือเทคนิคแบบอันนี้มากเลยนะสอนในคลาสพี่ก็สอนยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ากรรมการเขาถามว่า why should we hire you หรือว่าเรื่องของอะไรนะ what is your strength อะสังเกตดูว่าสองคำถามนี้มันใกล้เคียงมากเลยคือทำไมฉันถึงต้องจ้างคุณถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดถึงข้อดีของเราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อดีของเราอะเราสามารถจับสองคำถามนี้เอามาอยู่ในคำตอบเดียวกันเลยเพราะกรรมการเขาจะไม่ถามในวันเดียวกันหรอกว่าเธอคิดว่าฉัน why should we hire you แล้วเดี๋ยวคำถามต่อไปเขาก็จะถามว่า what is your strength พอท้ายที่สุดมันคือคำตอบเดียวกันไงนึกออกไหมลูกมันเป็นแนวคำตอบเดียวกันนี่คือวิธีการเตรียมสคริปต์เราจะต้องกรุ๊ปคำถามออกมาแล้วก็ดูว่าคำถามไหนเนี่ยสามารถใช้คำตอบเดียวกันได้ค่ะและเราก็เลือกทำสคริปต์เฉพาะคือกรุ๊ปนี้สคริปต์นี้จะเป็นคำถามของกรุ๊ปนี้เนี่ย why should we hire you what is your strength what thing you make a good what make you a good cabin crew เห็นไหม3คำถามเนี้ยกรรมการจะยิงคำถามไหนมาตอบอันเดียวกันได้หมดเลยคือเรามีดีอะไรโอเคไหมลูกแล้วมันจะไม่มีอย่างที่พี่จุ๋มบอกถ้ากรรมการถามว่า why should we hire you แล้วเราตอบไปแล้วว่าฉันน่ะมีข้อดี1 2 3 4 5นะเขาจะไม่มาถามอีกหรอกว่าจุดแข็งของเธอคืออะไรก็แกเพิ่งตอบไปเมื่อกี้แล้วก็เขาก็จะไม่มีมาถามอีกหรอกว่าเธอคิดว่าเธอจะเป็นลูกเรือที่ดีได้ยังไงก็กูตอบไปเมื่อกี้เข้าใจปะกรรมการเขา make sense อยู่ทุกคนเขาจะไม่ถามซ้ำเพราะฉะนั้นตอบสตอรี่หรือเลือกคำถามเลือกคำตอบของเราอะให้ตอบโจทย์ได้กับคำถามหลากหลายกลุ่มหลากหลายแนวอันนี้ใครอยากแบบเรียนแบบดีเทลเนี่ยอันนี้ต้อง private coaching อันนี้ private coaching จะดีเทลมากๆแต่ไม่สามารถให้ดีเทลทั้งหมดได้ในนี้ลูกดีเทลมันเยอะมากแต่เอาเป็นว่าหลักการคือกรุ๊ปเนาะลูกกรุ๊ปคำถามแล้วก็เตรียมสตอรี่ให้ตอบโจทย์โอเคนะลูกเนาะโอเคเนาะลูกโอเคไหมน้องเค้กแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะน้องเค้กที่ถามคำถามน้องเค้กถ้าเก็ตนะคะให้พิมพ์ G แล้วก็คนอื่นๆถ้าเก็ตเรื่องนี้ด้วยที่พี่เพิ่งพูดพิมพ์ G ค่ะพิมพ์ G หนูพูดได้แต่เรื่องสัมภาษณ์ที่ท่องมาแต่พอเรื่องอื่นๆพูดตะกุกตะกักไม่ค่อยเก่งเลยค่ะน้องไมเดีย43ก็ฝึกพูดเรื่องอื่นด้วยค่ะลูกหนูก็ไปฝึกพูดเรื่องอื่นเพิ่มเดี๋ยวมันก็เก่งถูกไหมหนูจะเก่งขึ้นได้เพราะหนูฝึกเรื่องเดิมบ่อยๆลูกโอเคไหมลูกหนูฝึกพูดเลยเรื่องของเวเตอร์เรื่องของชิดแชทเนี่ยไปเอาสคริปต์มี English ถ้ามี English Aviation นะมีพวกแบบสคริปต์ที่จะคุยกับผู้โดยสารไปฝึกเล่นๆก็ได้นะลูกนะมีแบบชิดแชทการคุยกับผู้โดยสารนี่เอาไปฝึกพูดเล่นๆก็ได้นะลูกแล้วเอาไปปรับเอาใช้กันในชีวิตประจำวันได้พี่จุ๋มมีแบบประโยคสำเร็จอยู่ในหนังสือ English Aviation ลูกน้องไมเดียเอาไปฝึกเพิ่มเลยค่ะเอาไปฝึกเพิ่มเลยแล้วเราจะเก่งขึ้นเนาะเขียนมั่วมากเนี่ยแหละลูกฝึกเขียนน้องพีเน่บอกมาไม่ทันต่อแรกเดี๋ยวค่อยดูย้อนหลังบ้านแดงนะคะได้ค่ะลูกน้องพีโอนี่แล้วควรนะลูกนะพี่
พี่จุ๋มแนะนำเลยแบบไลฟ์นี้สอนละเอียดลูกโอเคไหมน้องระดาเหรอคะขอบคุณค่ะพี่จุ๋มยินดีค่ะน้องเค้กน้องเน้นสั้นๆกระชับหรือชอบให้ตอบสวยๆครอบคลุมค่ะพี่จุ๋มน้องเค้กไม่เกี่ยวค่ะอยู่ที่สตอรี่ไงลูกน้องเค้กกลับไปดูตั้งแต่ตอนแรกนะลูกนะดูตั้งแต่ตอนแรกลูกสตอรี่ของเราถ้าเราเน้นให้ตอบโจทย์คือจบค่ะลูกมันจะไม่อยู่ที่สั้นยาวอะไรแค่ไหนบางครั้งเรื่องเรามันยาวอะฉันเล่าเรื่องนี้ประเด็นมันไม่จบอะนึกออกไหมแล้วก็มาอยู่ที่โครงสร้างด้วยมาอยู่ที่โครงสร้างประโยคเราด้วยค่ะมันขึ้นอยู่กับคำถามอะอย่างคำถามแค่ถ้ากรรมการถามแค่ว่าวันนี้เธอมาครั้งแรกเหรอเอาเราต้องตอบยาวหรือตอบสั้นนะจริงไหมเพราะเขาแค่ถามแค่ว่าเธอมาครั้งแรกเหรอคำตอบมันก็แค่ yes หรือ no ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะไม่ขึ้นกับที่เราตั้งใจให้มันสั้นหรือยาวลูกมันขึ้นอยู่กับคำถามว่าเขาถามว่าอะไรและมันขึ้นอยู่กับโครงเรื่องสตอรี่ที่เราเล่าที่มันตอบโจทย์คำถามนั้นนะลูกเราเล่าตัดตรงไหนเล่าจบตรงไหนตอบประเด็นแล้วจบก็คือจบตรงนั้นได้เลยโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นอยู่ที่เรื่องเล่าค่ะลูกเนาะความสั้นความยาวไม่เกี่ยวเลยนะทุกคนมันไม่มีแบบอันนี้เลยแต่ทำไมในอีบุ๊กพี่จุ๋มแบบบางครั้งบอกให้เราแบบไปฝึก generate คำตอบใน Chat GPT แต่ว่าใช้สตอรี่ของตัวเองพี่กำหนดไว้350คาแรคเตอร์เพราะว่ามันง่ายต่อการที่เราจะจำเป็นสคริปต์แต่เอาจริงๆถ้าเอาจริงๆคือมันแล้วแต่ว่าเราถนัดหรือว่าเราจะเล่าเรื่องแบบไหนให้มันตรงประเด็นได้มากที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งถ้าตรงประเด็นเสร็จปุ๊บแล้วตัดจบได้เลยยิ่งดีค่ะยิ่งดีเนาะลูกเนาะโอเคค่ะทุกคนหมดแล้วค่ะวันนี้เนื้อหานะคะก็ขอบคุณมากๆเลยวันนี้นะคะดีใจมากๆเลยน้องๆแบบอยู่กับพี่จุ๋มตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้ก็คือแบบโอ้ยยินดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ขออภัยด้วยนะถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดเรียกชื่อใครผิดเราแบบรู้สึกอะไรยังไงเนาะพี่ขอโทษล่วงหน้านะลูกนะสไตล์พี่ดุดัน พี่มีคนรีวิวพี่ว่าพี่เป็นสไตล์ดุดันนะแล้วก็พี่รู้ว่าพี่เป็นแบบนี้แต่ว่า intention หรือว่าความตั้งใจหรือว่าเจตนาของพี่เนี่ยพี่เจตนาดีกับน้องๆทุกคนโอเคไหมลูกแต่บางครั้งพี่อาจจะพูดบางครั้งพูดตรงมากๆบางครั้งพูดตรงเกินจนก็ไม่ได้คิดไปถึงความรู้สึกของคนฟังแต่ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายเลยโอเคไหมลูกเอาแค่อยากจะให้พวกเราแบบตื่นอยากจะให้พวกเราแบบรู้นะคะเพราะฉะนั้นเก็บเฉพาะเนื้อหานะลูกเนาะเก็บเฉพาะเนื้อหาที่พี่จุ๋มสอนแล้วก็เอาสิ่งที่พี่จุ๋มเอาสิ่งที่มันจะใช้ได้กับตัวเองเอาไปใช้อันไหนที่คิดว่าอันนี้หนูใช้ไม่ได้ให้ตัดออกไปได้เลยลูกไม่เป็นไรโอเคไหมลูกพี่จุ๋มสอนให้แบบให้พยายามจะให้ทุกคนเก็ตได้มากที่สุดแต่ว่าเราเก็ตพาร์ทไหนแล้วเอาไปใช้แค่เฉพาะพาร์ทนั้นแค่นี้พี่ก็ดีใจมากๆแล้วโอเคไหมลูกโอเคทุกคนก่อนจากกันนะคะก่อนจากกันวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละก็จะขอบคุณนะคะแล้วก็อาจจะมีเดี๋ยวประกาศนิดนึงก็จะมีเรื่องของเดี๋ยวพี่จุ๋มจะกลับมาทำคลิปสั้นแล้วนะคะตอนนี้เคลียร์เวลาได้แล้วขออภัยด้วยเพราะว่าเดือนที่แล้วทั้งเดือนเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบแนวพอดคาสต์คลิปที่พี่อัดลง YouTube เดี๋ยวเดือนนี้พี่เคลียร์เวลาได้แล้วพี่จะมาลงให้สัปดาห์ละ1คลิปแล้วลูกประมาณ10 ถึง 15 นาทีหรือว่า15 นาทีถึงประมาณไม่เกิน20 นาทีเนาะเป็นคลิปสั้นๆพอดีมีน้องๆพวกเรานะคะขออยากจะเรียนเป็นแบบในเพลย์ลิสต์บ้านแดงสั้นๆพี่จุ๋มไปทำให้แล้วนะลูกนะพี่จุ๋มเห็นคอมเมนต์ทุกอย่างของพวกเรานะทุกอันเลยที่พวกเราเขียนเข้าไปหาพี่หลังบ้านพี่เก็บข้อมูลหมดเลยนะคะที่เราไปทำแบบประเมินให้พี่แล้วก็พี่เอามาปรับนะแล้วก็ขอบคุณในทุกๆแบบ suggestion ที่ทำให้ช่องของพี่จุ๋มเนี่ยดีขึ้นด้วยแล้วก็ถือว่าช่วยพวกเราทุกคนนะคะในการเรียนรู้ให้มันแบบง่ายขึ้นพี่ก็พยายามแบบสุดๆเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะกลับมาทำนะคะเป็นคลิป
15 ถึงว่า 20 นาทีในพอดแคสต์นะคะก็ทำไว้แล้วเดี๋ยวจะลงทุกวันจันทร์ตอนนี้เรื่องของสเก็ตด้วยเนี่ยน่าจะลงทุกวันจันทร์แล้วเปลี่ยนมาลงทุกวันจันทร์ต้นสัปดาห์เลยนะคะน่าจะประมาณสัก6 โมงเนาะไปติดตามได้ที่บ้านแดงนะลูกนะที่เหลือใครที่อยากจะดูเรื่องของคอร์สนะคะเรื่องของอีบุ๊กพี่จุ๋มเมนชั่นหลายอย่างเลย private coaching ต่างๆไปดูได้ที่เว็บไซต์นะลูกนะไปคลิกที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วลูกที่เหลือก็ทักทายพี่จุ๋มมาได้นะคะที่บ้านเขียวก็ไปดูแหล่งติดต่อได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ทั้งหมดเลยเนาะป้าเนาะทุกคนวันนี้ได้นะลูกนะแยกย้ายนะลูกนะไหนใครได้อะไรจากวันนี้แล้วก็จะเอาไปใช้แล้วก็คิดว่าจะเอาตรงเนี้ยไปปรับใช้ให้ตัวเองได้แน่ๆได้มากด้วยให้พิมพ์เลข8เป็นการปิดไลฟ์ให้พี่จุ๋มหน่อยพิมพ์เลข8เป็นการปิดไลฟ์ให้พี่จุ๋มหน่อยลูกใครที่วันนี้ได้ความรู้นะคะได้อะไรก็แล้วแต่ที่จะเอาไปใช้กับตัวเองให้พิมพ์เลข8ปิดไลฟ์ให้พี่จุ๋มหน่อยลูกมาลูกมาพิมพ์เลข8ปิดไลค์ให้พี่จุ๋มหน่อยใครพิมพ์ไม่ได้รัวหัวใจถึง 8K ใครพิมพ์ไม่ได้รัวหัวใจถึง 8K น้องพีโอนี่ขอบคุณค่ะ8นะลูกนะน้องอีฟกรีน8นะคะน้องพาม8โอเคลูกคนอื่นเป็นยังไงลูกน้องป๊อป8นะคะมา8แล้ว8ปิดไลค์8ปิดไลฟ์8ปิดไลฟ์ให้พี่จุ๋มนะคะ8ไลฟ์หรือหัวใจ 8K โอ้ยวันนี้8ทำไมเป็นเลข88ปิดไลฟ์หัวใจ 8K 8น้องเค้ก8นะคะเยี่ยมน้องเค้กต้องแต่ต้นนะลูกนะหนูได้ไอเดียแน่นอนหนูเห็นภาพแน่นอนลูกเดี๋ยวบ้านแดงวันนี้หนูไปรอเลยโอเคไหมลูกเรียบร้อยแล้วนะคะหัวใจถึง 8K แล้วก็ทุกคน8มาปิดไลฟ์ให้พี่จุ๋มแล้วขอบคุณนะไปแล้วทุกคนเจอกันวันศุกร์หน้านะจ๊ะจะมาไลฟ์เรื่องอะไรฝากติดตามด้วยเด้อใครอยากคุยกับพี่จุ๋มบ้านเขียวนะคะโอเคไหม ขอบคุณทุกคนเลยเด้อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ